สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องกองทุนแห่งชีวิตเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับเปิดงอกงามในศีลในธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจจงบังเกิดมีแด่คณะครูบาอาจารย์ตลอดทั้งลูกหลานนักเรียนนิสิตนักศึกษาผู้มุ่งมั่นฝึกฝนพัฒนาตนโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ขอเชิญท่านทั้งหลายได้วางมือลงไม่ต้องพนมมือวางมือลงนั่งให้สบายอยู่ในอิริยาบถที่ถนัดถนีทำจิตใจให้ผ่อนคลายทำทุกส่วนของร่างกายอย่าให้มันเครียดสร้างบรรยากาศให้ปลอดโปร่งตั้งอกตั้งใจฟังเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟังในการมาอบรมจะได้จดจำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่พ่อแก่แม่แก่ประเทศชาติแก่สังคมแก่บ้านแก่เมืองแก่พระศาสนาสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลาอันจะพึงมีเท่าที่สุขภาพจะอำนวยให้เมื่อวานตอนเย็นเราได้พูดกันถึงเรื่องจริยธรรมเพราะเราทั้งหลายเข้ามาอบรมโครงการอบรมศีลธรรมจริยธรรมเราก็ได้พูดถึงเรื่องศีลธรรมและก็จริยธรรมโดยพูดคุมมาทั้งหมดแล้วมาสรุปลงได้ว่าตัวจริยธรรมทั้งหมดนั้นก็คือระบบชีวิตอันดำเนินไปสู่ความดีงามตลอดสายตลอดวิวัฒนาการทุกขั้นตอนของวิวัฒนาการของชีวิตซึ่งในทางพระพุทธศาสนาเรียกชื่อว่าพรหมจริยังพรหมจริยะแปลว่าความเป็นไปอันประเสริฐของชีวิตขออนุโมทนาลูกหลานทั้งหลายที่เอาใจใส่แม้จะมีเวลาน้อยจริงๆแล้วเราจะต้องฝึกอบรมจริยธรรมนี้จะต้องให้เวลาแก่ตัวเองพอสมควรนี่เรามีเวลาน้อยก็พากันฝึกฝนอย่างหนักหน่วงทั้งยืนทั้งเดินจงกรมไกลๆนั่งสมาธินานๆอันนี้คือการฝึกทางจิตใจแล้วก็ฝึกทางพฤติกรรมแล้วก็ฝึกฝนทางปัญญาเห็นแล้วก็น่าอนุโมทนาสาธุการจริยธรรมในทางพุทธศาสนาเรียกชื่อเต็มเป็นชื่อของพุทธศาสนาเลยคือพรหมจริยะออกเสียงบาลีว่าพรหมจริยังลูกหลานจำไว้ก็ได้จดไว้ก็ได้คำว่าศาสนานี่แหละมันสมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกศาสนานะพระพุทธเจ้าเรียกสิ่งที่เราเรียกว่าศาสนานี่เรียกว่าพรหมจรรย์พรหมจริยะเวลาท่านให้พระสงฆ์รุ่นบุกเบิกรุ่นไพโอเนียคือหลังจากท่านได้ตรัสรู้แล้วก็ได้แสดงธรรมครั้งแรกเผยแพร่แล้วก็มีสาวกเป็นพระอรหันต์ได้ประมาณ60 รูปท่านก็รีบเร่งให้ไปเผยแพร่พรหมจรรย์แต่ท่านไม่ได้บอกว่าไปเผยแพร่ศาสนานะท่านบอกว่าจรถะภิกขเวจริกังพรหมจริยังประกาเสถะภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประกาศวิถีแห่งการดำเนินชีวิตอันประเสริฐพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะเทวามนุษสานังเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชน
เพื่อเอ็นดูแก่โลกเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของหมู่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายอันนี้ขอให้ลูกหลานได้เข้าใจเจตนารมณ์ของพระพุทธศาสนาคือมุ่งเพื่อความสุขเอาความสุขไปเผยแพร่ให้ทุกคนในโลกนี้ได้รับความสุขจะเป็นเครื่องวัดพุทธศาสนาอีกด้วยฝนอาจจะตกมาอีกก็ได้เทวดาอาจจะดีใจพัดมาก็ดีเย็นแมงเม่าก็จะได้หลบนั่งอยู่ตัวนี้แต่ตัวแมลงตัวเล็กๆขอให้เข้าใจว่าเจตนารมณ์ของพุทธศาสนาคือมุ่งเพื่อความสุขแด่หมู่มวลมนุษยชาติทั้งเทวดาและมนุษย์ถ้าเมื่อใดโลกนี้สังคมนี้มีความทุกข์มากขึ้นมีปัญหามากขึ้นอันนั้นก็เป็นเครื่องบ่งบอกแสดงให้รู้ว่าพุทธศาสนาอ่อนกำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไม่มีกำลังไม่สามารถที่จะสำลิดผลให้เกิดความสุขแก่สังคมแก่บ้านเมืองได้เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่รู้กันดีว่าประเทศไทยของเรากำลังมีปัญหาอย่างหนักหน่วงทั้งที่เรานับถือพุทธศาสนามาได้ 2,300 กว่าปีแล้วแผ่นดินที่เราอยู่เดี๋ยวนี้เป็นที่ทราบกันดีของชาวชมพูทวีปชาวอินเดียเขาเรียกว่าสุวรรณภูมิเมื่อกี้นี่ยังพากันสวดสุวรรณภูมิคันตาวาโสนุตราปีสาเจนิธามิตวาพมาชารังอาเทเสยุงเอเตสเพยขาภูตาปีสาปรายันตุที่สวดมาทั้งหมดนั้นเป็นการเล่าเรื่องว่าพุทธศาสนามาสู่สุวรรณภูมิมาถึงที่นี่แล้วก็มาขับไล่พวกพูดผีปีศาจพวกยักษ์ทั้งหลายออกไปจากแผ่นดินนี้แผ่นดินนี้แต่ก่อนอยู่ภายใต้อำนาจของพวกยักษ์อยู่ในน้ำถ้าลูกหลานยังไม่เห็นเขาจำลองภาพมาให้เราเห็นไปกราบพระพุทธรูปที่คลังเสียงจะเห็นสองตัวเล็กๆนั่งอยู่ข้างๆพุทธรูปที่ตามันโปนๆออกมาเหมือนตาปูนะตัวผู้กับตัวเมียอยู่สองข้างพระพุทธรูปยักษ์ประเภทนี้แหละมันคุ้มครองมันยึดครองแผ่นดินนี้มันมีชื่อว่ายักษ์ลักขสะยักษ์รักษาน้ำอยู่ตามลุ่มแม่น้ำโขงอยู่ตามลุ่มหนองหานชอบกินคนลงน้ำชอบกินเด็กๆที่เกิดมาใหม่ๆเมื่อพุทธศาสนาเข้ามาบ้านเมืองกำลังเดือดร้อนเพราะยักษ์พวกนี้ไม่มีเวลาเล่าให้ลูกหลานฟังพระสงฆ์ที่มามีจำนวน5 รูปท่านก็บอกให้ประชาชนหลับตาสบายบอกให้ทหารวางอาวุธพวกทหารที่เขาจับอาวุธคอยคุ้มกันเขาจะแอบเขาจะดักฆ่ายักษ์ประเภทนี้เขาเห็นพระมาเขาเข้าใจว่าพระเป็นผีพระเหลืองห่มผ้าขาดหัวโล้นเขาเข้าใจว่าผีเขาก็ไล่ฆ่าไล่ยิงแต่ไม่สามารถจะยิงพระได้พระโสนอุตระและเพื่อนสหธรรมิกของท่านอีก3 องค์เป็น5ท่านเหาะขึ้นไปบนอากาศแล้วท่านก็ส่งสปายลงมาส่งล่ามลงมามีพระองค์หนึ่งสามารถพูดภาษาชาวสุวรรณภูมิได้ท่านผู้นี้แตกฉานนิรุตติปฏิสันพิทานิรุตติแปลว่าภาษาแตกฉานในเรื่องภาษาท่านสามารถที่จะพูดกับชาวสุวรรณภูมิรู้เรื่องทั้งที่ท่านเป็นชาวอินเดียท่านพูดภาษาฮินดูท่านพูดภาษาตุรกูท่านพูดภาษาคอสโตท่านลงมาบอกท่านลงมาถามว่ามีเรื่องราวอะไรพวกเราไม่มีพิษมีภัยกับใครแล้วท่านมาไล่ฆ่าไล่ยิงเราทำไมเขาก็เล่าเรื่องให้ฟังว่ามีพวกยักษ์อยู่ในน้ำกลางคืนจะแอบขึ้นมาหากินคนในบริเวณแถบนี้ยักษ์พวกนี้มีชื่อว่ายักษ์ลักขสะ
แปลเป็นภาษาไทยว่าผีเสือน้ำชอบอยู่ตามลุ่มลำน้ำใหญ่ๆอย่างน้ำสงครามแม่น้ำโขงอย่างนี้บริเวณแถบนี้ภาษาบ้านเฮาว่าเงือกกระบอกภาษาโบราณภาษาไทยเขาแปลว่ายักษ์ผีเสือน้ำมันจะมาคอยกินลูกพระราชามหากษัตริย์มาแอบกินคนลงน้ำพระท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายวางอาวุธซะพากันไปหลับไปนอนเถอะมันดึกมันดื่นแล้วพวกอาตมาทั้งหลายจะพากันปราบให้ท่านทั้งหลายจะหลับตาอย่างมีความสุขพื้นแผ่นดินนี้จะไม่ให้มีภัยแพ้วผ่านขอให้เป็นหน้าที่ของพวกอาตมาเถอะพวกอาตมาเป็นสมณะสมณีทะอาลนาโลเกสมณะนี้ไม่เป็นข้าศึกผู้ใดในโลกทหารเขาก็ไปแจ้งพระราชาเขาไม่ไว้ใจเขาบอกว่าขอเดชะมีผีอีกพวกใหม่มา 4-5 ตัวเหลืองๆเขาบอกว่าอย่างนั้นแล้วก็เก่งด้วยพูดภาษาพวกเราก็รู้เรื่องพูดไพเราะมากพูดจานุ่มนวลไพเราะอ่อนหวานบอกว่าพวกผีเหล่านี้บอกตัวเองว่าเป็นสมณะพวกข้าพระองค์นี่ไล่ยิงไล่ฟันไม่ถูกยิงก็ไม่ถูกฟันก็ไม่ถูกแล้วพวกผีเหลืองๆพวกนี้ยังเหาะไปบนอากาศได้ด้วยแล้วลงมาพูดเป็นภาษาคนได้ด้วยบอกว่าขอให้หลับตาเถิดจงพากันหลับสบายบนพื้นแผ่นดินนี้จะไม่ให้มีภัยแพ้ผ่านพวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะปราบเสี้ยนน้ำให้จะปราบพวกปีศาจให้จะปราบพวกยักษ์ให้พระราชาก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นคนวิเศษไม่น่าจะเป็นผีแต่อย่าไว้ใจอย่าวางอาวุธแต่จงเตรียมอาวุธไว้แอบซุ่มอยู่เวลาผีพวกยักษ์ลักขะผีเสือน้ำนี้ขึ้นมาเมื่อผีเหลืองๆนี้ขึ้นมาต่อสู้กับผีเสือน้ำถ้าเกิดว่าสู้ไม่ได้เราจะได้ช่วยยิงช่วยฟันเตรียมอาวุธไว้เป็นกองหนุนนี่พระราชาลุ่มแม่น้ำโขงสั่งพวกทหารแอบซุ่มคอยช่วยเหลือพระเพราะเอาเข้าจริงๆปีศาจเหล่านั้นก็พากันขึ้นมาพวกยักษ์น้ำเหล่านั้นพากันขึ้นมาเป็นฝูงเลยจะมาหากินเด็กกลางคืนพระเหล่านี้ท่านก็เพ่งเตโชกสินเพ่งเป็นไฟลุกไหม้แล้วก็เป็นลมพัดไปพวกเหล่านี้ก็บังหวนควันเป็นควันขโมงออกมาพระท่านก็เพ่งเป็นไฟเป็นควันเหมือนกันทำให้พวกผีเหล่านี้ร้อนสู้ไม่ได้ต้องพากันตกน้ำป้อมแปมไปหมดเลยจึงมีคำสวดเมื่อกี้นี่ในหนังสือเรานั่นที่สวดว่าปีสาเจนิทมิตวาแปลว่าขจัดปัดเป่าพวกปีศาจออกไปเอเตสัพเพยักขาปลายันตุยักษ์ทั้งหลายถอยไปปีศาจทั้งหลายถอยไปไอ้คำสวดเมื่อกี้นั้นไม่ใช่สวดเล่นๆนะของดีๆนะในหนังสือนั่นอยู่ในรูปพระพุทธรูปของเราอยู่ในหน้าหนังสือน่ะเห็นมันเป็นตัวขอมตัวล่างๆนั่นจะเขียนว่าเอเตสัพเพยักขาภูตาปีศาจปรายันตุแปลว่ายักษ์ทั้งหลายปีศาจทั้งหลายผีทั้งหลายถอยไปปรายันตุแปลว่าถอยไปนี้คือความลำบากในการมาเผยแพร่พุทธศาสนาจนมาถึงบ้านเราไม่ใช่ความง่ายการมาเผยแพร่พุทธศาสนาครั้งนั้นท่านใช้คำว่าพรหมจริยังประกาเสถะไม่ได้ใช้คำว่ามาประกาศศาสนาใช้คำว่ามาประกาศพรหมจรรย์พรหมจรรย์ก็คือสิ่งที่เราพูดกันเมื่อวานหมายถึงการดำเนินชีวิตอันประเสริฐตามอริยมรรคมีองค์8ถามคืนก็บอกว่าไม่ได้เรียนไม่ได้รู้ในอริยมรรคมีองค์8นั้นมันก็คือไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาคือเรื่องพฤติกรรมจิตใจและปัญญานั่นเองเมื่อวานเรามาพูดกันถึงตอนนี้แล้วเราก็หยุดไปเป็นการพรีพาเรชั่นและก็เป็นการพูดเรื่องเก่าขึ้นมาเสริมเพื่อจะต่อสารต่อไปและวันนี้เราพูดกันค้างไว้ว่า
พรุ่งนี้เราจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรใครจำได้บ้างสาธุสาธุนี่แปลว่าดีแล้วแปลว่าลูกหลานตั้งใจฟังยังไม่ลืมกองทุนแห่งชีวิตวันนี้เราจะพูดกันในเรื่องนี้กองทุนเพื่อพัฒนาชีวิตเอาใหม่ก็ได้ไหมเขียนใหม่กองทุนเพื่อพัฒนาชีวิตถ้ามีทุนอันนี้ชีวิตจะพัฒนาถึงที่สุดจะถึงความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์เรียกว่า full human being เต็มมนุษย์เต็มคนพูดภาษาสมัยใหม่หน่อยก็ลำบากปากมันยังไม่เข้าที่เรียกว่า virtue making for development to full human being แปลว่าคุณธรรมเพื่อการพัฒนาชีวิตไปสู่ความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ให้มันเกิดความเต็มก่อนอื่นใดจะต้องทำความเข้าใจหน่อยหนึ่งว่าลูกหลานจะต้องเข้าใจว่ามนุษย์เรานี่พวกเรานี่เป็นมนุษย์นี่มนุษย์เรานี้เป็นสัตว์วิเศษกว่าสัตว์อื่นๆที่มันวิเศษบางทีเราก็เรียกว่าสัตว์ที่ประเสริฐวิเศษนี่แปลว่าอะไรรู้ไหมถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าสเปเชียลใช่ไหมภาษาไทยเราก็พูดกันอยู่วิเศษอยู่วิแปลว่าแปลกเสสะแปลว่าส่วนที่เหลือเมื่อมาเป็นภาษาไทยแปลงวะเป็นพระมันจึงจะถูกกับปากคนไทยเพราะตัววตัววินี่เป็นภาษาบาลีวิเศษะพอมาถึงเมืองไทยจะมักจะแปลงจากวเป็นพอเป็นพิเศษนั่นก็แปลว่าแปลกกว่าปกติแปลกกว่าส่วนที่มีที่เหลือเป็นปกติมนุษย์เป็นสัตว์พิเศษก็หมายความว่ามนุษย์เรานี่เป็นสัตว์ที่แปลกประหลาดเกินกว่าสัตว์ธรรมดาที่มันมีอยู่ในโลกพิเศษขนาดไหนสามารถพัฒนาตนเองได้เป็นสัตว์ที่พัฒนาตนเองได้การพัฒนาตัวเองคือสัตว์ที่ฝึกได้ภาษาพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเวนยสัตว์สัตว์ที่นำไปได้สัตว์ที่ฝึกได้หรือบางทีท่านใช้คำว่าภวิตัตตะสามารถที่จะฝึกตนเองได้สัตว์อื่นเขาฝึกไม่ได้ก็ต้องคนไปฝึกให้อย่างควายนี่ไถนาเป็นมันไม่ใช่มันฝึกเอาเองนั่นน่ะคนต้องฝึกให้มันไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะเดินงอมมาให้คนมาเข้าแอกเข้าไถแล้วมันก็ฝึกเองมันไม่ได้มันต้องเอาคนไปฝึกคนต้องไปจับบังคับฝึกคนเรานี้เป็นสัตว์ที่จะต้องฝึกได้และจะต้องฝึกเมื่อฝึกแล้วจะเป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าสัตว์อื่นๆทั่วไปถ้าหากยังไม่ฝึกมนุษย์เรานี่ก็ไม่มีอะไรแปลกพิเศษไปกว่าสัตว์ธรรมดามีคำอยู่คำหนึ่งเป็นภาษาบาลีเขาพูดมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าเรายังไม่เกิดมาในโลกเป็นคำของพวกพราหมณ์เรียกว่าพรามณภาสิตเขาใช้คำว่าอาหาระนิทราพยเมทุนันจะสามันเนตปสุภินารานังแปลว่าการกินอาหารการนอนหลับการบั่นกลัวต่อภัยอันตรายการบั่นกลัวต่อความตายการสืบพันธุ์ระหว่างเพศ4อย่างนี้สามัญเนตปสุภินารานัง4อย่างนี้มีเสมอเหมือนกันระหว่างคนและสัตว์ก็กินเป็นไม่มีใครไปสอนมันสัตว์ก็นอนหลับเป็นสัตว์ก็ไปหาอาหารมากินเป็นสัตว์ก็กลัวตายเป็นและสัตว์ก็สืบพันธุ์เป็นเหมือนกัน4อันนี้เรียกว่าสัญชาตญาณลูกหลานจำไว้นะสัญชาตญาณ4อย่าง instinct of life พูดเป็นภาษาฝรั่งอย่างนี้คือสัญชาตญาณ
ความรู้ที่เกิดมาพร้อมกับชีวิตที่เกิดมาก็ไม่มีใครสอนตั้งแต่สัตว์และมนุษย์สัตว์เซนเดียวขึ้นมาถึงมนุษย์ถึงเทวดาเขาจะมีสัญชาตญาณอย่างเดียวกันคือกินแล้วก็นอนหลับแล้วก็ย่านตายบ้านเฮาว่าย่านตายพยะหรือว่าภัยนั่นน่ะแปลว่ากลัวสุดยอดของความกลัวก็คือกลัวตายแล้วสุดท้ายมีคำว่าเมถุนันจะแปลว่าทำอันประกอบกันเป็นคู่ระหว่างชายระหว่างหญิงอันนี้เรียกว่าการสืบพันธุ์ระหว่างเพศไม่มีใครสอนไม่มีโรงเรียนสอนเป็นเองอันนี้เรียกว่าสัญชาตญาณมนุษย์เราถ้าไม่ได้ฝึกตนเพื่อควบคุมสัญชาตญาณอันนี้เราก็ไม่ได้วิเศษไปกว่าสัตว์เหมือนกันกับสัตว์เพราะฉะนั้นจริยธรรมนี้เป็นตัวมาควบคุมสัญชาตญาณจึงเรียกว่าพรหมจริยะพรหมจรรย์ชีวิตอันประเสริฐสามารถที่จะควบคุมสัญชาตญาณนี้ได้ทีนี้ลูกหลานฟังให้ดีนะจดสัญชาตญาณเป็นภาษาบาลีญาณเหมือนกันนะเมื่อเราฝึกตนได้ดีๆแล้วเนี่ยเราฝึกพัฒนาตนขึ้นมามันจะมีญาณตัวใหม่ขึ้นมาสัญชาตญาณต่อมาก็จะมีอีกตัวหนึ่งเมื่อเราฝึกตัวเราขึ้นมาอยู่เหนือสัญชาตญาณมันจะมีญาณอีกตัวหนึ่งญาณนี้แปลว่ารู้ภาวิตญาณลองจดที่นี่จะถามคืนเมื่อฝึกภาวิตญาณเก่งขึ้นมาแล้วภาวิตญาณนี้ช่ำชองขึ้นมาถึงที่สุดมันก็จะเป็นวิปัสสนาญาณกี่ญาณแล้วทีนี้ย้อนกลับมาใหม่มาจดใหม่ภาษาวิชาการให้มันเป็นสกอล่าสักหน่อยหนึ่งสัญชาตญาณเขาใช้คำว่า instinct of life ภาวิตญาณเขาใช้คำว่า intellectual วิปัสสนาญาณเขาใช้คำว่า intuitive insight intuitive wisdom กี่อินแล้วจดทันไหม3ญาณกับ3อินสัญชาตญาณทบทวนภาวิตญาณวิปัสสนาญาณเรากำลังฝึกภาวิตญาณอยู่ในขณะนี้ถ้าเราฝึกไปหลายๆวันมันจะเกิดวิปัสสนาญาณสัญชาตญาณคือ instinct of life ภาวิตญาณคือ intellectual วิปัสสนาญาณคือ intuitive wisdom หรือใช้คำว่า knowledge insight knowledge เอาตัวเดียวว่า intuitive wisdom 3 ญาณฟังให้ดีเมื่อเราได้อบรมให้ครบวงจรแล้วความเป็นมนุษย์ของเราจะสมบูรณ์และมันก็จะเต็มจริยธรรมมันจะสมบูรณ์อยู่ตรงนี้เมื่อวานจำได้ไหมถ้ายังจำไม่ได้ก็จดไว้หน่อยวันนี้กลับไปที่บ้านจะได้ไปทบทวนไปนิเพไปอบรมมา4 วันได้อะไรบ้างจะได้อะไรสั้นๆสักข้อหนึ่งก็เป็นเรื่องดีปีนี้เราจบปีสุดท้ายเราจบการศึกษาแต่เรายังไม่จบการฝึกฝนอบรมเมื่อวานเราพูดว่ากิตตินจะปัปโปนติอธิจเวเทจดทันไหมไม่ทันเดี๋ยวจะไปขอเทปกับท่านบันทึกไว้อยู่กิตตินจะปะโปนติอธิจเวเทแปลว่าเรียนจบวิทยาการแล้วก็มีชื่อเสียงเกียรติยศได้สุดท้ายไม่มีอีกคำหนึ่งว่าสันติงปุเนติจรเนนะธ
ทันโตแปลว่าเมื่อได้อบรมทางจริยธรรมมาดีแล้วต่างหากจึงจะประสบกับความสุขสงบสันติในใจได้เอาเป็นภาษาไทยก็ได้ไม่ต้องเขียนภาษาบาลีเมื่อเรียนจบวิทยาการก็สามารถหาชื่อเสียงเกียรติยศได้แต่มีแต่นะมีบัตรนะแต่เมื่อได้ฝึกฝนอบรมจริยธรรมดีแล้วจึงจะประสบความสุขสงบสันติได้ในใจความรู้ที่เรียนมามากๆนั้นยังไม่สามารถทำให้เกิดความสุขได้โดยสมบูรณ์เรามาฝึกและมาอบรมจริยธรรมนี้เป้าหมายของเราก็เพื่อจะทำให้ชีวิตของเรานี้มีความสุขสงบร่มเย็นเอาละเป็นอันว่าเราเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และจะต้องฝึกให้ได้ฝึกเพื่ออะไรฝึกเพื่อจะควบคุมสัญชาตญาณสี่อันนี้ถ้าควบคุมสี่อันนี้ไม่ได้มันก็ไม่มีอะไรแปลกประหลาดไปกว่าสัตว์ธรรมดาจะมีคำอีกคำหนึ่งว่าธัมโมหิเตสังอธิโกวิเศโสธรรมะเท่านั้นที่ทำให้มนุษย์วิเศษประเสริฐไปกว่าสัตว์ธรรมานิปหีนังปสุภิสมนาถ้าขาดธรรมเสียแล้วคนและสัตว์ทั้งหลายก็เสมอกันจริงๆแล้วไม่เสมอกันนะไม่เสมอกันนะอยากจะค้านภาษิตตรงนี้หน่อยหนึ่งน่าจะใช้คำใหม่ว่าธัมโมหิเตสังอธิโกวิเศโสธัมมานิปหีนาปสุภิสมนาน่าจะเป็นธัมมานิปหีนาเนตปสุภิอธิปหีนาน่าจะใช้คำนี้น่าจะใช้คำว่าเมื่อมนุษย์ไม่มีธรรมะซะแล้วมนุษย์นี่นะยิ่งจะเลวร้ายไปกว่าสัตว์ทั้งหลายเขาไม่เกิดสงครามสัตว์ทั้งหลายไม่เป็นโรคประสาทไม่เป็นบ้าเราไปเดินดูงัวดูควายตามทุ่งมันเป็นบ้าปั๊มๆเป๋อๆไม่มีสัตว์ทั้งหลายฆ่าตัวตายไม่เป็นไม่มีควายตัวไหนกุ้มใจวิ่งไปชนต้นไม้ตายเป็นแต่มีมนุษย์นี่ผูกคอตายไม่มีสัตว์ตัวไหนฆ่าลูกได้เดี๋ยวนี้มนุษย์ฆ่าลูกได้ฆ่าลูกในท้องก็ได้กินยาฆ่าลูกทิ้งได้ยินข่าวเมื่อปีก่อนๆได้ยินข่าวทีๆเดี๋ยวนี้เขาคงขี้เกียจลงหนังสือพิมพ์นักเรียนนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยไม่สามารถควบคุมสัญชาตญาณตัวที่ว่าเมถุนัญจะนี่แหละคือตัวสืบพันธุ์นี่ก็ไปร่วมประเวณีสืบพันธุ์กันก็มีลูกเมื่อมีลูกมาแล้วทำยังไงก็ไปหาคลินิกเถื่อนไปรีดลูกออกมาไปฆ่าลูกในท้องวิธีฆ่าของเขาก็เอาเงินไปจ้างหมอเถื่อนนั่นหมอที่เขาเปิดคลินิกรับทำแท้งน่ะเขาก็จะฉีดน้ำเกลือเข้าไปในมดลูกบ้านเฮาเอิ้นว่าเอาเกลือเข้าไปเอือบลูกน้อยๆน่ะในห้องน่ะเสร็จแล้วเด็กมันก็ตายแล้วเขาก็จะมีเครื่องดูดสอดเข้าไปในช่องคลอดดูดออกมาเมื่อดูดพอพ้นมีขาอะไรออกมาหน่อยเขาก็จับดึงโกดออกมาเลยพอดึงออกมาแล้วให้ทำยังไงถ้ามันตัวเล็กก็เอาใส่ถุงใส่อะไรไปทิ้งไกลๆกลัวเจ้านายจะมาพบจะมาจับมาเป็นพวกอาชญากรรมอาชญากรสุดท้ายถ้าตัวใหญ่ถ้าเป็นตัวใหญ่เขาก็จะสับเป็นชิ้นสับแล้วเขาก็จะเอาไปใส่เครื่องเมอร์มิวลิกเครื่องปั่นก็กดเลยโกรกทีเดียวเลยเมื่อวานเราพูดแล้วว่า push button กดปุ่มก็จะกดทันทีเมื่อกดแล้วเด็กที่ออกมาใหม่ๆนะก็จะแหลกเหลวเป็นน้ำเลยเป็นโจ๊กเลยก็เอาไปทิ้งในหัวส้วมอันนี้สัตว์ธรรมดาทำได้ไหมสัตว์ธรรมดาทำไม่ได้
แต่สัตว์มนุษย์ที่ไม่มีธรรมะนี่อย่าหวังเลยว่ามนุษย์นี่ถ้าขาดธรรมแล้วจะเสมอเหมือนกันกับสัตว์จะต้องเข้าใจว่าถ้าขาดธรรมะเสียแล้วมนุษย์นี้จะเลวร้ายไปกว่าสัตว์แม้แต่ลูกอยู่ในท้องก็ฆ่าได้สัตว์นี่ขออภัยไอตัวมันเดินย่องๆมาตรงนั้นน่ะที่มันมีอยู่4 ขานั่นบางตัวมันออกลูกมาทีละ4 ตัว5 ตัวแต่มันเลี้ยงได้หมดดูนมแม่ทีละ4 ตัว5 ตัวอีดำอีดังมันจะแอนอดอกแอนทันให้ลูกมันดูดมันดูดซื่อๆได้ตีนหยางพองเสร็จแล้วมันก็จะแอนอกให้ลูกมันดูดทีละ3-4 ตัวเมื่อมันได้ยินเสียงคนหรือได้ยินเสียงอันตรายใดๆมาตามันก็จะมองดูอันตรายถ้าเห็นคนหรือเห็นสัตว์อื่นจะมาทำอันตรายมันก็พาลูกมันวิ่งนี่มันยังเลี้ยงลูกมันได้วิ่งไม่วิ่งเฉยๆนะบางตัวคาบนมวิ่งด้วยทั้งคาบทั้งแลนที่ว่าขาทิมสะเบิดบอกกันว่ามีศีลมีธรรมเพราะฉะนั้นหลักการทางจริยธรรมนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าจิตติงจะปัปโปติอธิจเวเทถ้าเรียนจบวิทยาการเรียนจบศิลปศาสตร์แล้วก็สามารถจะแสวงหาเกียรติยศศักดิ์ศรีชื่อเสียงได้แต่สันติงปาปุเนติจรเนนะทะทันโตแต่เมื่อได้ฝึกฝนอบรมตนในทางจริยธรรมมาดีแล้วนั่นแหละจึงจะพบความสุขสันติที่แท้จริงในจิตใจได้เพราะฉะนั้นน่าอนุโมทนาสาธุการครูบาอาจารย์คณาจารย์ผู้อำนวยการเทคโนโลยีหนองคายมองเห็นความสำคัญอันนี้ได้ส่งลูกส่งหลานพาลูกพาหลานมาอบรมจริยธรรมเข้าวันที่2แล้วอีก2 วันก็จะพากันกลับบ้านกลับช่องไปรับประกาศนียบัตรถ้าลูกหลานตั้งใจฝึกดีๆจะได้พบความสุขความสงบสันติในจิตในใจได้ทีนี้กองทุนเพื่อพัฒนาชีวิต7 ประการเขียนไว้นะถ้ามีคุณธรรม7 ประการนี้เรียกว่า the 7 factor virtue making for the development to full human being หมายความว่าคุณธรรม7 ประการนี้เป็นองค์ประกอบเพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้ความเป็นมนุษย์สมบูรณ์เต็มความเป็นคนเต็มความเป็นมนุษย์ full human being มีอะไร1 จดเลยนะ1นะ1กัลยาณมิตรสัมปทากัลยาณมิตรสัมปทาพูดช้าๆให้เขียนกัลยาณมิตรสัมปทาเป็นภาษาบาลี perfection of the good friendship ถึงพร้อมด้วยความเป็นผู้มีมิตรดีเพื่อนดีสภาพแวดล้อมที่ดีงามเดี๋ยวค่อยแปลใหม่เอาแต่หัวข้อมันซะก่อน1กัลยาณมิตรสัมปทา2ศีลสัมปทาคำว่าสัมปทานั้นแปลว่าความพร้อมความถึงพร้อมภาษาสมัยใหม่เขาใช้คำว่า perfection of morality ข้อที่2แล้วนะ3ฉันทะสัมปทาเขียนห่างๆกันย่อหน้าหน่อยจะได้เมื่อเราเขียนคำแปลมันจะยาวกว่าคำบาลีนะ4อัตตสัมปทา
ห้าอัปปมาทสัมปทาหกทิฏฐิสัมปทาเจ็ดโยนิโสมนสิการะสัมปทาโยนิโสมนสิการะสัมปทาเขียนไว้ให้ชัดเจนโยนิโสมนสิการะสัมปทาเอาลองอ่านสิอ่านให้ฟังพร้อมกันครบไหมกองทุนนะกองทุนไม่จะขาดทุนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสาธุอนุโมทามิอนุโมทามิแปลว่าออนซ่อนเดสาธุแปลว่าดีแล้วออนซ่อนเดลูกหลานเลยออนซ่อนมูเจ้าตั้งใจทีนี้เรามาเอาคำแปลแล้วจึงค่อยอธิบายเท่าที่สุขภาพจะอำนวยข้อที่หนึ่งถึงพร้อมด้วยกัลยาณมิตรถึงพร้อมด้วยแหล่งความรู้และบุคคลแบบอย่างที่ดีงามเขียนไว้ถึงพร้อมด้วยแหล่งแห่งความรู้แหล่งความรู้และบุคคลผู้เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีงามคนเรามันจะดีก็อยู่ตรงนี้แหละนี่คือองค์ประกอบภายนอกที่จะทำให้เราดีกองทุนตัวนี้สองศีลสัมปทาหมายความว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความเป็นผู้มีระเบียบวินัยเป็นพื้นฐานอันเป็นพื้นฐานแห่งการพัฒนาจะพูดให้ง่ายข้อแรกถึงพร้อมด้วยแรงแห่งความรู้เป็นอยู่ร่วมกับบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่แบบอย่างที่ดีงามข้อที่สองอยู่ร่วมกับสังคมเช่นนั้นอย่างมีคุณมีค่าอยู่ร่วมอย่างมีคุณค่าและไม่สร้างปัญหาในสังคมนั้นๆคือความมีศีลพฤติกรรมของเราได้อยู่ร่วมกับบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่งามแล้วก็สร้างตัวอย่างของตัวของเราเองให้มันมีคุณมีค่าประพฤติตามตัวอย่างนั้นนี่คือข้อที่สองส่วนข้อที่สามฉันทะสัมปทาถึงพร้อมด้วยแรงจูงใจไฟสร้างสรรค์ไฟดีไฟงามไฟรู้ไฟฝึกหัดไฟพัฒนาตนเองเอาสั้นๆก็ได้ถึงพร้อมด้วยแรงจูงใจแรงจูงใจไฟสร้างสรรค์เสียดายปากยังไม่ชัดพูดยังไม่ชัดข้อที่สองข้อที่สามถึงพร้อมด้วยแรงจูงใจมีพลังที่จะสร้างสรรค์มีพลังไฟในความดีไฟการกระทำที่ดีไฟที่จะประพฤติดีเอาให้สั้นก็ได้คำว่ามีแรงจูงใจไฟสร้างสรรค์ข้อที่สี่ว่ายังไงอัตตะสัมปทาตัวนี้สำคัญมากอัตตะนี้แปลว่าตนภาษาบาลีว่าแปลว่าตนถ้าแปลตรงภาษาบาลีก็แปลว่าถึงพร้อมด้วยตนจริงๆแล้วเรามีตนทุกคนอยู่แล้วแ
แต่ความหมายอันนี้มันจะเป็นนามธรรมมันจะเป็น physical way of speaking แต่มันเป็นเมตา physical way of speaking เป็นคำพูดทางนามธรรมเนื้อวัตถุอัตตะสัมปทานี้แปลเป็นทางนามธรรมถ้าแปลตามหลักคำพูดภาษานั้นแปลว่าถึงพร้อมด้วยตนแต่แปลเป็นนามธรรมแปลว่ามุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มที่เต็มศักยภาพเอาลองเขียนที่ข้อที่3มีแรงจูงใจใฝ่สร้างสรรค์ข้อที่4มุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพพูดถึงศักยภาพก็เอาอีกแหละทีนี้ก็จะเป็นปัญหาซ้อนขึ้นมาศักยภาพคืออะไรภาษาสันสกฤตเขาใช้คำว่าศักยภาพภาษาบาลีใช้คำว่าสักขิภาษาไทยเราก็มักจะใช้กันอยู่พวกทักษะอะไรนี่คือความชำนิชำนาญแปลว่าสักขิกับศักยภาพนี่มันตรงกันภาษาสันสกฤตว่าสักกายะภาษาบาลีว่าสักขิภาษาไทยเราแปลว่าเต็มความสามารถ full ability full of your ability บอกมันหลายภาษาเนี่ยมันจึงสิชื่อมุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพถึงข้อไหนแล้วข้อที่5ล่ะพูดพร้อมกันดังๆอัปมาทสัมปทาถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อถ้าจะเขียนให้มันคล้องๆกันเพื่อจำง่ายก็ว่ามุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพต่อมาอัปมาทสัมปทาก็แปลว่ามีความกระตือรือร้นปลุกใจให้กระตือรือร้นฝึกตนอยู่เสมอภาษาบาลีว่าอัปมาทะแปลว่าไม่ประมาทรู้จักคุณค่าของการเวลาที่ล่วงเลยไปรู้จักสภาพความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายว่ามันไม่คงที่มันไม่คงทนมันไม่คงตัวมันจะเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยภายนอกภายในเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้ทำอะไรประมาทไม่ได้ต้องปลุกเร้าตนเองเป็นคนไม่ประมาทกระตือรือร้นที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฝึกฝนตนเองให้เต็มที่ข้อนี้ก็เป็นกองทุนอีกกองหนึ่งกองที่6ว่าอย่างไรทิฏฐิแปลว่าความเห็นเดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าวิชั่นนะวิชั่นคือนี่คือความเห็นให้ถึงพร้อมด้วยความเห็นอันสอดคล้องไปด้วยแนวแห่งเหตุแห่งผลหนักแน่นเห็นว่าสิ่งทั้งหลายมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันไม่ใช่มันเกิดมาแล้วลอยและจะมีความเห็นว่าผลทั้งหลายเกิดมาจากเหตุข้อนี้มีความหมายว่าทิฏฐิสัมปทาถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือความเห็นสอดคล้องตามแนวแห่งเหตุผลอย่าไปหวังอะไรลมๆแรงๆเลื่อนลอยเมื่อหวังผลก็จงสร้างเหตุจงเชื่อว่าการกระทำเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะสามารถดลบันดาลชะตากรรมของเราเดี๋ยวนี้ลูกหลานต้องเข้มแข็งทางจริยธรรมนะไปหาพระไปหาเจ้าไปหาให้พระดูดวงไปหาให้พระบอกเลขบอกหวยอยากจะรวยทางลัดนั่นไม่มีทิฏฐิสัมปทาหวังลมแรงแล้วก็ล่องลอยไปตามกระแสที่เขาสร้างขึ้นมากระแสของสังคมเขาเรียกว่า drift to along with the stream of public and hysteria
คลั่งไคล้ไปตามกระแสของสังคมค่านิยมใหม่ๆบ้าคลั่งมันเหิมเข้ามาเราจะไม่ล่องลอยไปกับมันเราจะมองเห็นมันมีเหตุมีปัจจัยมีเหตุมีผลจงเข้าใจอยู่เสมอว่าการกระทำของเรานี้แหละอันเป็นเหตุที่จะนำไปสู่ผลความสำเร็จทุกอย่างมันสมองมือสองข้างนี่แหละเป็นสิ่งที่จะประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จให้แก่เราอย่าไปหวังพึ่งสิ่งภายนอกอย่าไปหวังพึ่งเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิปฏิหารย์ดลบันดาลผุโผลมแรงอย่าไปหวังพึ่งสิ่งเหล่านี้มันนอกแนวพุทธศาสนามันจะขาดทุนจงเชื่อเสมอว่าการกระทำนี่แหละยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะดลบันดาลชะตากรรมแห่งชีวิตของเราชะตากรรมชีวิตของเราทุกอย่างจะขึ้นอยู่ที่การกระทำของเรานี่ทิฏฐิสัมปทาจะให้ทาสิทธิ์ใหม่อันหนึ่งลูกหลานกลับไปถึงบ้านใครเขียนหนังสืองามๆหรือเดี๋ยวนี้เขามีกระดาษแผ่นสติกเกอร์แล้วนะไปซื้อกระดาษสติกเกอร์มาแกะเป็นสติกเกอร์แบบเขามีแบบให้เขียนงามๆจงเขียนเป็นสติกเกอร์ติดเตือนใจตนเองติดในรถก็ได้ติดในที่ไหนที่เราเห็นง่ายๆเตือนใจเราบ่อยๆก็ได้เขียนว่าอย่างไรเขียนว่าทำดีกว่าดวงดีว่าอย่างนี้ไม่ต้องไปหวังพึ่งดวงแต่หวังพึ่งการกระทำลองว่าดังๆพร้อมกันสิเอาทำดีกว่าดวงดีสาธุหรือจะเขียนให้มันทันสมัยให้มันฮอตให้มันฮิตหน่อยก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษเลย Good doing better than good faith ว่าอย่างนี้ก็แปลอย่างเดียวกันนั่นแหละทำดีกว่าดวงดีหมอดูอย่าหวังว่าจะได้เงินเราเลยอย่าไปหลงเชื่อลงแรงๆ Good doing better than good faith faith นี่แหละแปลว่าดวงชะตาไม่ได้อะไรให้มันได้ตัวนี้ก็ยังดีจะไปบ้านก็ถามว่าได้อะไรได้ทำดีกว่าดวงดีตอนนี้เราถึงพร้อมด้วยทิฏฐิกองทุนกองที่6กองที่7ว่าอย่างไรกองนี้ยาวหน่อยนะโยนิโสมนสิการะสัมปทาเป็นภาษาบาลีทั้งดุ้นถึงพร้อมด้วยการให้ควรพิจารณาแยบคายอยู่ในจิตในใจหรือจะให้มันเข้าใจง่ายจำง่ายตัวแรกเราบอกว่าถึงพร้อมด้วยแหล่งแห่งความรู้อยู่ร่วมกับบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่งามตัวที่2เราใช้คำว่าศีลสัมปทาอยู่ร่วมกับสังคมนั้นอย่างมีคุณมีค่าอย่างไม่สร้างปัญหาตัวที่4มีตัวที่3มีแรงจูงใจไปสร้างสรรค์ตัวที่4มุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพเต็มความสามารถตัวที่5ปลุกใจตนให้กระตือรือร้นไม่ประมาทปลุกใจตนให้กระตือรือร้นอยู่เสมอให้ตัวเองตื่นตาตื่นใจอยู่กระตือรือร้นให้มองเท่าทันคุณค่าของเวลาความเสื่อมความเจริญตัวที่6มีแนวความคิดสอดคล้องกับเหตุผลกับเหตุแห่งปัจจัยมีแนวความคิดสอดคล้องกับแนวแห่งเหตุแห่งผลตัวไหนอีกต่อไปตัวที่7เหรอทิฏฐิสัมปทาโยนิโสมนสิการใช่ไหมตัวนี้จะมีคำว่ารู้จักแก้ปัญหาด้วยการใช้ความคิดที่ละเอียดอ่อน
รู้จักคิดละเอียดอ่อนจนไปสู่การแก้ปัญหาได้คิดอย่างไรหนึ่งเขียนตัวย่อมันไปกขอคอไปก็ได้หนึ่งคิดให้ถูกวิธีสองคิดให้มีระเบียบสามคิดถูกวิธีคิดมีระเบียบคิดให้มีเหตุมีผลสี่คิดปลุกเร้าตนเองให้เกิดการกระทำที่ฉลาดที่เป็นไปเพื่อกุศลปลุกเร้ากุศลทำให้เกิดขึ้นกุศลธรรมคือความดีคิดปลุกเร้าให้ตนเองในคิดจะสร้างคุณงามความดีกระทำสิ่งที่ดีพยายามสิ่งที่ดีถ้าคิดเป็นมันมีประโยชน์มากตัวแรกในอาศัยคนอื่นกัลยาณมิตรตากัลยาณมิตรสัมปทาตัวแรกในอาศัยสังคมอาศัยสิ่งแวดล้อมภายนอกคือสิ่งแวดล้อมทางสังคมบุคคลอื่นอีกหลังจากตัวแรกแล้วตัวที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าตัวนี้จะอยู่ภายในใจเราเป็นองค์ประกอบภายในกับภายนอกประสานกันส่วนตัวสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดตัวสุดท้ายสำคัญที่สุดถ้าผู้ใดปลุกเร้าตัวนี้ขึ้นมาให้ได้บุคคลนั้นจะสามารถไปอยู่ที่ใดก็เจริญได้จะไปอยู่กับหมู่คนชั่วความชั่วไม่สามารถจะครอบงำได้จะไปอยู่ที่ดีๆก็จะสามารถปลุกเร้าใจตนเองให้ตนเองเป็นคนดีเหมือนเขาได้ง่ายๆสังคมไม่สามารถจะครอบงำเราได้แต่เราจะสามารถครอบงำสังคมได้ดูตัวอย่างหลวงลุงนี่เป็นคนโทรมๆนี่ขาก็หักทั้งสองข้างทีนี้ก็ยังเป็นคนไม่สบายเป็นคนอัมพาตเป็นคนพิการเชื่อไหมหลวงลุงนี่เรียนจบป .4 นะไม่ได้เรียนมัธยมไม่เคยเรียนเลยพ่อแม่ยากจนเกิดอยู่บ้านนี้พาทำไร่ทำนาตกเถียงนาจนขาหักก็ไม่มีโอกาสไปโรงพยาบาลเพราะจนมากต้องรักษาตามมีตามเกิดแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราพัฒนาเรามีกองทุนอันนี้แหละกองทุนทั้ง7ประการนี่แหละโดยเฉพาะตัวสำคัญตัวที่สุดคือตัวสุดท้ายโดนิโสมนสิการพิจารณาไข้ควรอย่างแยบคายในใจคิดเป็นเรียกว่าคิดเป็นแต่ไม่ใช่จำหลวงลุงนี่เป็นคนหัวไม่จำนะเรียนหนังสือไม่จำเรียนต้องอยู่ท้ายแถวทุกครั้งพอภาษาบ้านห้าว่าทีโลสอบก็ทีบวยอยู่ในชั้นต้องเป็นคนโง่กว่าเขาที่สุดเรียนหนังสือตั้งแต่ชั้นประถม1มาถึงประถม4นักเรียนหญิงเขามาลูบหน้าอยู่เรื่อยครูเขาให้ลูบหน้าสมัยก่อนถ้าตอบไม่ได้เขาให้คนที่ตอบได้มาลูบหน้าบางหมดผู้หญิงเขาลูกมันตอบอะไรก็ไม่ได้มันไม่จำหัวนี่มันไม่จำมันเป็นที่ความเจ็บป่วยไข้ตั้งแต่น้อยๆเกิดมาอายุได้ขวบกว่าพอคานได้ก็ตกเถียงขาหักสมองน้อยๆนี่มันคงจะกระทบกระเทือนมากมันก็เลยไม่มีความจำและก็พ่อแม่เป็นคนยากจนอาหารการกินก็ไม่สมบูรณ์ไม่พอที่จะบำรุงสมองพอโตมาหน่อยก็มาไข้ป่ามาลาเรียแถวนี้มาลาเรียเยอะเด็กรุ่นเดียวกันตายหมดเขาเรียกว่าผีปอบกินสมัยก่อนวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังไม่เจริญพอร้องไห้ขึ้นก็ไปเอาหมอทำหมออะไรมาไล่ผีกำลังไข้ขึ้นก็เอาน้ำมนต์มาลดตายทับฮิตน้ำยาก็มีแต่ยาฝนคนเกิดปีเดียวกัน2492ในหมู่บ้านนี้ตายหมดเหลือคนเดียวไปโรงเรียนกับบ้านป่าโน่นทำไมเขาตายเขาเป็นไข้ป่าแต่ทำไมเราไม่ตายเราก็ตายเหมือนกันแต่ตายพื้นตายมับตายแมบตายบ่แจบตายบ่จมตายยากวันอะไรตายยาก
สมองมันก็ไม่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่จำแต่จำกับคิดคนละอันนะบางคนหัวจำดีแต่บางคนหัวคิดดีแต่หลวงลุงนี่เมื่อได้ยินอะไรสักแค่นี้ใจมันจะคิดไปโน่นคิดสร้างมโนภาพขึ้นมาเลยไปวัดกับแม่ตั้งแต่เล็กๆพระให้พรพระให้ศีลท่านบอกปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเราก็ว่าตามพระปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิใจมันคิดแล้วเนี่ยพูดแค่นี้มันคิดแล้วเพราะว่าสิกขาปะทังสมาธิยามิมันคิดไปนู่นไม่คิดว่าโอ้ศีลนี่ที่นอนที่ขาขึ้นฟ้าต้องล้อมันคือจะเป็นโตจังสั้นมันคิดไปถึงตัวศีลคิดว่าศีลนี่เป็นตนนอนสี่ขาเอาขาชี้ฟ้าว่าสี่ขาประทังสมาธิยามิที่นี่ขาอยู่สี่ขาเนาะคนคิดตามภาษาเด็กนิสัยมันชอบคิดถ้าคิดไปอีกแบบหนึ่งมันจะตกใจที่เรียกว่าอุปาทมนสิการภาษาบาลีว่าอุปาทมนสิการะแปลว่าคิดปลุกเรากุศลธรรมให้เกิดขึ้นอุปาทะแปลว่าเกิดขึ้นวันหนึ่งหลวงลุงนี่เป็นคนมีอารมณ์สุนทรีชอบฟังดนตรีดีดตีเป่าเห็นเขาเป่าแคนโอ้ยจะมันมวนดิอยากเป็นเลยไปถามไปขอเรียนกับเขาโตมาเขาบอกว่าต้องมาถักปอกใส่มือสวมกันแล้วก็มานับเป่าไปเขาก็พานับเรายิ่งทำยิ่งไม่เป็นยิ่งเป่าไม่เป็นโอ้ยเป็นจังไดสิเป่าเป็นชั่วโมงแท้เป็นแค่นี้วะวันหนึ่งเห็นคนตาบอดมาเป่าแคนม้วนเราคิดแล้วเราเริ่มคิดแล้วนี่ที่เรียกว่าอุปาทมนสิการะคิดปลุกเรากุศลธรรมความฉลาดจนเกิดขึ้นเป็นสู่การกระทำคิดต่อไปว่าไอคนตาบอดมันทำไมเป่าแคนไพเราะทำไมเป่าแคนเป็นเราตาดีๆทำไมเป่าไม่เป็นแล้วก็ไปนับดูลูกแคนดูรูที่เขานับเนี่ยมีมันมีตั้ง8 หู2ข้างมันมี16 หูบักตาบอกมันบ่เห็นจักหูมันคือเป่าเป็นกูคือตาดีๆอยู่คือบ่เป็นตอนนี้ต้องมาคิดแล้วเอาละเว้ยเราตาดีเราเห็นอยู่เราจะไปซื้อแคนมาหัดเป่าต้องให้มันเป็นเหมือนตาบอดตอนนี้มันปลุกเราแล้วมันคิดเป็นเอาตาบอดนี่มันเป็นอาจารย์แต่แล้วเราก็ไปซื้อแคนมาหัดเป่ามันนับนิ้วมันจำซื้อหูนั้นหูนี้เป่าไปเป่ามาหลายวันหลายคืนเป็นเดือนเอาไปมาก็เป็นเป่าได้ทีละคำ2 คำเดินเก่งฝันยังขันมือดีอยู่ในเป่าก็ได้ลมผัดไทยชัยภูมิแม่ภูตอมดอกผู้สาวยิบแม่ผู้สาวการหมอนโง่ขึ้นผู้แม่ห่างกองบลูเป็นเบิร์ดเตยคาลิปโตกับแฮงเก่งจะเป่าแบบเพลงญี่ปุ่นก็ได้เพลงจีนก็ได้เพลงฝรั่งก็ได้แบกแขนที่เครื่องบินไปลงที่ทะเลทรายพอไปถึง Immigration Officer เขาตรวจคนเข้าเมืองเขาเข้าใจว่าเราแบกปืนมาแล้วมันคนชอบดนตรีก็ถามว่า why did you take firearm with you เป็นหยังโจจังแบกปืนมานะมันบ้าเมื่อสิปืนได้เลยวันนึงเจอของดีกว่าตอนเขาถามมันไม่หยังแล้วอันนี้เพราะว่า original music of Thai อันนี้ดนตรีพื้นเมืองของไทยไม่ใช่จังไดเขาว่า blow บอก blow by mouth เป่าด้วยปากบอกมันใส่เฮ็ดวันก่อนน่ะมันว่ามันเอาให้มันเบิ่งมันมีถุงใส่แคนมันมีถุงพายเอาถุงให้มันดูมันบอกว่าบ้างกัญชามันบ่เคยเห็นแขกมันว่าอันนี้บ้างกัญชาดอกมันว่าก็เลยถอดออกจากถุงมาก็เป่าให้มันฟังครั้งแรกเราก็เริ่มเป่าแบบเร้าใจสักหน่อยเป่าเพลงเต้ยคาลิปโซบ้านเฮานี่ล่ะฝรั่งดีมือโต๊ะมือแขกฟ้อนเลยเบิดหมู่โอ้ดนตรีอีสานนี่มันเก่งขนาดเลยมันเสียงมันครบเลยบันไดเสียง8 เข้าขั้นเสียงสากลนี่มันครบเราก็เป่าได้
อันนี้มันเกิดมาจากโยนิโสมนสิการต่อมาวันหนึ่งไม่สบายไปโรงพยาบาลวานอนนิวาสสมัยนั้นคอมมิวนิสต์กำลังเกิดขึ้นอเมริกากำลังเข้ามาแทรกแซงทางเอเชียเขาจะส่งหน่วยงานอันหนึ่งเข้ามาเขาเรียกว่าสำนักงานข่าวสารอเมริกันที่ว่าองค์การยูซอมองค์การยูซอมยูซิสำนักงานข่าวสารอเมริกันพวกนี้จะมาหาข่าวมาเป็นแพทย์มาเป็นหมอตามหมู่บ้านตามชนบทตามโรงพยาบาลน้อยๆตามอนามัยวานอนยังไม่มีโรงพยาบาลมีสถานีอนามัยวานอนนิวาสวันนั้นไปไม่สบายไปหาหมอฝรั่งมาพอดีคนนั้นเป็นคนลาวมาถามเราเจ้าเป็นอย่างปวดหัวแล้วเขาก็ไปพูดกับฝรั่งแล้วก็พูดภาษาฝรั่งแล้วก็มาพูดกับเราเป็นภาษาลาวบุ้ยเห็นคนนั้นเหมือนเทวดามันก็เว้าเล่าคือกูก็เป็นกินข้าวเหนียวก็เป็นมันเป็นหยังจังว่าฝรั่งเป็นกูว่าหูจะควมน้ำจักคงบ่ซั่นเป็นจังได๋น้อสิว่าภาษาฝรั่งเป็นอยู่มาวันหนึ่งได้อ่านหนังสือ4แต่เป็นคนชอบอ่านหนังสือนะเห็นว่าตัวเองไม่มีความรู้ก็สะสมเศษกระดาษก็มาอ่านคือจิตใจมันใฝ่ที่จะรู้ที่เรียกว่าฉันทะสัมปทานนั่นแหละฉันทะสัมปทานมีแรงจูงใจไฟสร้างสายดิฉันพันไฟรู้ไปกระทำสิ่งที่ดีที่งามเราก็มีแรงจูงใจอยากจะรู้แม้เราจะจบป .4 เราเห็นกระดาษเราก็มาคิดวันนั้นได้เศษหนังสือพิมพ์มาอ่านเขาเขียนหนังสือพิมพ์ว่านักเรียนตาบอดจบปริญญาโทจบปริญญาตรีที่ประเทศไทยกำลังเดินทางได้รับทุนจากรัฐบาลส่งไปเรียนที่เมืองนอกสหรัฐอเมริกาเป็นผู้หญิงตาบอดไปทำปริญญาโทก็เลยคิดขึ้นมาได้โอ้ตาบอดกับสิบเก่งแท้จบปริญญาตรีปริญญาโทไปเรียนเมืองอเมริกามันก็ต้องว่าภาษาฝรั่งตัวหนังสือเขายังอธิบายต่อไปว่าเธอเก่งภาษาอังกฤษเป็นเอกภาษาอังกฤษแล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่สหรัฐมึงเด้อบัดนี้ว่ากูนี่มันบ่ตาบอดตัวมันตาดีอยู่ภาษาอังกฤษก็เห็นอยู่ตัวกอไก่ห้างกระปั้นนี่ก็เห็นอยู่ว่าตาบอดตัวกอไก่ห้างภูเขามันก็บ่เห็นมันเป็นยังจังอ่านได้ของภาษาอังกฤษเราจะอ่านไม่ได้เชียวหรือถ้าเราจะฝึกขึ้นมาอันนี้แหละที่เรียกว่าอัตตะสัมปทาตัวหนึ่งเพราะมีความคิดปลุกเร้าให้เกิดการกระทำสิ่งที่ดีงามขึ้นมาแล้วก็มีอัตตะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการมุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพในที่สุดก็ไปซื้อหนังสือ75ชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง75ชั่วโมงไปซื้อดิกชันนารีซื้ออะไรต่ออะไรมาอ่านมาท่องไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เอามัดเอวไปเอาไปมาบาดนึงมันก็บ้าได้บัดในภาษาฝรั่งขึ้นสมองไปเห็นฝรั่งอยู่ไสบ่ได้ย่างทงไปถามรถมันสิฮู้ภาษากูอยู่บ่กูเอาถึงบ่เอาฝรั่งให้มันสอบให้เวลาเราถามมันก็ตอบมาแสดงว่าเราก็พูดถูกมันจึงฟังเรารู้เรื่องเอามันนั่นแหละเป็นผู้สอบให้เห็นฝรั่งตัวไหนก็ไปถามไปคุยนานๆเข้าเราก็พยายามหัดเขียนหัดอ่านเดี๋ยวนี้ก็เขียนก็เป็นไปอยู่ต่างประเทศไปเป็น operator heavy implement ธรรมดาเขาผลักดันให้เราไปทำงานเป็นหัวหน้าเป็น general foreman เพราะเขาเห็นเราพูดภาษาอังกฤษเก่งเมื่อไปเป็น general แล้วงานทุกอย่างที่เราตรวจเราดูอยู่เราจะต้องมาเขียนรีเควสเขียนรีพอร์ตเขียนบันทึกรายงานส่งให้โปรเจกต์แมเนเจอร์ทุกวันทีนี้เขียนก็ต้องเป็นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเรียนเองอันนี้คืออัตตะสัมปทาลูกหลานเอ๋ยอย่าเข้าใจว่าหลวงลุงนี่มีความรู้ความสามารถอะไรนะบางคนเข้าใจว่าเราคงจะเรียนมาสูงนี่เด็กป .4 บ้านนอก
นักธรรมตีก็ไม่ได้บวชมา16 ปีแล้วบ่ได้เป็นมหาอย่างนั้นเพิ่นดอกเป็นพระห้างๆธรรมดาเนี่ยแหละเพราะเรามีกองทุนเพราะฉะนั้นกองทุนทั้ง7ประการนี้ลูกหลานต้องจำไว้ให้ดีอันนี้จะเป็นพัฒนาชีวิตให้เต็มส่วนข้อแรกทบทวนกัลยาณมิตรตาถึงพร้อมด้วยแหล่งแห่งความรู้อยู่ร่วมกับสังคมที่มีบุคคลเป็นแบบอย่างที่ดีที่งามพูดง่ายๆว่าอย่าไปคบคนชั่วหาคบแต่คนดีๆสิ่งแวดล้อมที่ดีงามสิ่งแวดล้อมนี้มี2ประการสิ่งแวดล้อมทางสังคมคือบุคคลทั้งหลายสภาพแวดล้อมทางสังคมเดี๋ยวนี้เป็นอันตรายมากยาเสพติดระบาดมากทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยตกเป็นทาสยาเสพติดตกเป็นทาสวัฒนธรรมตะวันตกเพราะสภาพแวดล้อมทางสังคมนี่มันเป็นพิษตัวนี้เราจะต้องแสวงหาครูบาอาจารย์หาแหล่งที่มีความรู้แหล่งที่มีบุคคลตัวอย่างที่ดีที่งามอย่างที่เรามานี้อยู่ที่บ้านเราไม่เคยตื่นตี 2แต่มาที่นี่ทำไมเราตื่นได้เพราะเรามีบุคคลตัวอย่างมีบุคคลแบบอย่างมีครูบาอาจารย์มีพระมีเณรเป็นตัวอย่างอันนี้แหละกัลยาณมิตรนั่งเหลืองๆอยู่นี่ทุกคนก็เป็นกัลยาณมิตรแก่กันเมื่อคนหนึ่งไปได้อีกคนหนึ่งบอกเฮ้ยผู้นั้นก็ยังไปได้เด้ห้องคือจะไปบ่ได้บ่เสียงตีละครั้งแม่งกันนอนโอ้ยตีตายอย่างนอแต่เด็กแต่เศร้าแต่นอกำลังนอนแสบๆว่างูพันลุกปั่นเนี่ยงูพันลุกล่านมาไปปั่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเพื่อนทุกคนเป็นกัลยาณมิตรแก่เราโอ้นางนั้นก็ไปแล้วคนนั้นก็ไปแล้วทำไมเราจะไปไม่ได้เขาก็เหมือนกับเราก็เหมือนกับเขาก็เลยมานี่มันมาเพราะกัลยาณมิตรมานั่งสมาธินานๆไม่เคยนั่งเลยอยู่ที่บ้านไม่เคยนั่งได้โดนแต่นั่งคุยบ่าวนั่งคุยสาวเมื่อคืนยังแจ้งก็ได้บ่ปวดหลังปวดแอวยังนั่งตัวกันทีนี้มานั่งสมาธินั่งเข้าเดียวสิตายแบบนี้ปวดแข้งปวดขาแจ้งเป็นผีตัวใดมาเน็กมาเต็งมาเนียมาขังปวดเด้อยากพลิกผัดจากอายมูฮะนี่มูบ่คือนั่งอยู่ซื่อๆคือบ่พลิกกูบ่คือสิตายก่อนมูแท้เขาก็คือกันในตัวแน่จริงๆแล้วคนนั้นก็ปวดเกือบตายเหมือนกันเขาก็อยากจะพลิกเหมือนกันเขาอายเราอายกันไปอายกันมาก็เลยได้1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่กัลยาณมิตรขี้ข้านตื่นก็ตื่นน้ำมูตื่นไปตื่นมามันก็กลายเป็นคนเก่งได้อย่างหน่อยอีกหน่อยก็เกิดความภูมิใจขึ้นมาห่วยกูก็บ่ขี่ลายปานใดตัวว่ามันสิเฮ็ดน้ำมูบ่ได้ก็เฮ็ดได้อยู่ตอนนี้จะเกิดความบันเทิงใจภาษาบาลีว่าปราโมทย์เมื่อเกิดปราโมทย์แล้วก็จะเกิดปีติอิ่มใจโอ้เฮานี่ก็บ่ขี่ลายทายเป้ปานใดดอกเว้ยเฮ็ดนี่หยังก็เฮ็ดน้ำมูได้อยู่ยังคู่เพิ่นพาตื่นแต่ตี 2ก็ตื่นน้ำเพิ่นนั่งสมาธิน้ำเพิ่นก็นั่งเป็นอยู่คิดกะยาหัวมันบ่ได้ซื้อเพราะบาทดอกคิดนั่งคิดกะยามันก็นั่งไปนั่งมามันขี้ข้านคิดมันก็เศร้าเมื่อมันถึงจุดนี้ก็จะอิ่มใจพอใจในตนเองเมื่อเกิดความพอใจตนเองก็จะเกิดความสุขคนเราที่มีความทุกข์เพราะไม่มีความพอใจถ้าไม่พอใจตนเองแล้วจะผูกคอตายกินยาตายฆ่าตัวตายได้ไม่พอใจชีวิตไม่พอใจสภาพตนเองแต่ถ้าพอใจตนเองขึ้นมามีความสุขเห็นไหมท่านเขียนไว้ข้างห้องเสียงนั่นห้องเทปน่ะตัวหนังสือเขียวๆอภิรติยาสติอีทังสุขขังอยู่ในหนังสือเราก็มีแปลว่าสุขอีหลีมีอยู่ที่ความพอใจแม่นบอกเสื้อผ้าของเรานี่ถ้าเราพอใจมันแล้วเอามาใส่มันก็งามถ้าไม่พอใจไปซื้อมามือว่านนี่เบิ่งจะได้กับบ่งามแย่งแวนทั้งซ้ายทั้งขวาก็ว่าเซเลวเจลอยู่จะเป็นบ่งามพูนไปเห็นงามๆอยู่ตลาดนู่นเห็นสีเหลืองชำเลืองไปสีแดงแต่แบงไปสีเขียวเหลือไปสีม่วงเงินเท่าไรก็บ่พอไปหาซื้อมาใส่แต่ถ้าพอใจดังงามหลายงามแฟนเฮาก็คือกันผู้อื่นสิว่าขี้ไร่เฮาว่างามเพราะว่าเราพอใจ
เหมือนกันเมื่อเรานั่งได้พอนานๆเราจะพอใจตนเองเมื่อพอใจตนเองแล้วจะเกิดความสุขอภิรติยาสติอีทังสุขขังปฏิกังขังสุขที่แท้มีอยู่ที่ความพอใจเมื่อพอใจได้มีสุขเมื่อมีความสุขแล้วอะไรจะเกิดขึ้นสุขิโนจิตตังสมาธิยติเมื่อจิตมีความสุขแล้วก็เป็นไปเพื่อสมาธิอย่าลืมนะเรามานั่งสมาธินี่เรานั่งสมาธิก่อนที่จิตจะเป็นสมาธิมันจะมีความสุขซะก่อนมีความสุขเอามากๆเลยสุขแล้วจะเป็นสมาธิสุขจนน้ำตาไหลคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงคนที่ตายไปคิดถึงคนที่ยังอยู่โดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ยเราจะคิดถึงคนแรกเมื่อจิตเราจะเริ่มเป็นสมาธิน้ำตาเราจะเริ่มไหลใจเราจะเริ่มอ่อนภาษาบาลีว่ามุทุภูเตจิตเตจิตเขานั้นจะอ่อนจะนุ่มนวลจิตมันจะจำเมื่อมันจะเริ่มสงบมันจะจำเมื่อวานจำเดือนก่อนจำปีกามจำคืนไปจำไปหอดพูนหอดน้อยๆแม่ป้อนข้าวแม่เอากินนมจือได้เบิดแม่ไปสอนกุ้งสอนหวกสอนซิ่วสอนเขียดจะหน้าไปก้านแม่งที่นู่นมาหากินอยู่ถ้าจือได้เบิดมันลืมแล้วมันจือไม่ใช่เราไปจำมันจำเองมันรีคอร์ซิเลชันขึ้นมาจิตนี้นะเมื่อมันสงบแล้วมันจะจำเมื่อจำถึงพ่อถึงแม่จำแม้กระทั่งคำพูดจำแม่หาเงินมาให้เรียนหนังสือไปยืมเงินคนโน้นไปยืมเงินป้าไปยืมเงินลุงเอาอันนู้นอันนี้ไปจำนำจำนองเอาเงินมาให้เราเรียนหนังสือเมื่อเรานั่งสมาธิไปมันจะไปจำสภาพนี้น้ำตาจะหลั่นจะไหลใจจะอ่อนไม่ใช่จำแต่ความดีของพ่อของแม่นะจำความชั่วตนเองได้ด้วยตนเองจะหลอกลวงคนอื่นได้แต่หลอกลวงตนเองไม่ได้นอกอกนอกใจพ่อแม่วิ่งไปทะเลถลายเสียเนื้อเสียตัวที่ไหนมันจะจำมาได้หมดแล้วก็จะเสียใจโอ้ยกูสมาบดีแท้พ่อแม่กูสมาดีแท้เนาะกูสิไปตกนรกหลุมใดเด้น้ำตามันจะไหลออกมามันอยากจะไปสารภาพแล้วมันจะอายชั่วแล้วมันจะกลัวบาปจิตใจจะอ่อนนุ่มอ่อนโยนจะเห็นบุญเห็นบาปถ้าจิตใจแข็งกระด้างนั้นจิตใจยังบาปจูอันนี้ก็เป็นตัวจริยธรรมที่เราจะต้องฝึกจิตใจเมื่อฝึกจิตใจได้จิตใจก็จะกลับคืนมาเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่จะเกิดขึ้นพฤติกรรมเก่าจะสลายไปก็ต้องอาศัยกองทุนครั้งแรกมีหมู่ดีคณะดีเพื่อนดีครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนดีอันนี้ท่านเรียกว่ากัลยาณมิตรตสัมปทาพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เรียกท่านเป็นอาจารย์ใครนะเหมือนหลวงลุงนี่ไม่เคยจะเรียกว่าตนเองเป็นอาจารย์ผู้ใดเห็นลูกเห็นหลานก็มักจะเรียกตัวเองเนี่ยเป็นลุงเป็นอาไปในใจไม่เคยอยากจะเรียกตนเองเป็นอาจารย์ผู้ใดพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เคยเรียกท่านเป็นอาจารย์ท่านว่าท่านเป็นกัลยาณมิตรภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความเศร้าหมองความพัดภาคอยู่รอบด้านเป็นธรรมดาเมื่อสัตว์เหล่านั้นมีเราตถาคตเป็นกัลยาณมิตรให้เขาก็พ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเขาก็บรรลุธรรมเป็นอรหันต์เพราะเขาได้เราเป็นกัลยาณมิตรเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์นั่นก็คือกัลยาณมิตรถ้าคุณครูบาอาจารย์ไม่ดีก็เป็นปาปะมิตรแปลว่ามิตรชั่วมิตรบาปจะทำเราให้เราชั่วเดี๋ยวนี้หนังสือพิมพ์ลงข่าวอยู่เรื่อยครูบาอาจารย์ทำอนาจารกับลูกศิษย์ผู้หญิงข่มขืนต่างๆนานาอันนั้นปาปะมิตรไม่ใช่กัลยาณมิตรเรียกว่าปาปะมิตรมิตรบาปมิตรชั่วข้อที่สองศีลสัมปทากองทุนกองนี้คือเราจะต้องอยู่ร่วมกับสังคมสิ่งแวดล้อมอย่างมีระบบระเบียบไม่เห็นแก่ได้ไม่เห็นแก่การเอารัดเอาเปรียบสังคมคนอื่นเราจะอยู่ร่วมกับสังคมทุกสังคมอย่างมีคุณมีค่าไม่สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นมีความสัมพันธ์กับบุคคลกับสังคมอย่างดีงามด้วยศี
ศีลทั้ง5ข้อนี่แหละเป็นเครื่องมือให้เราเกิดความสัมพันธ์กันระหว่างมนุษย์อย่างเกื้อกูลต่อกันไม่เป็นปัญหาแก่กันอันนี้กองทุนกองที่2กองที่3ฉันทะสัมปทาถึงพร้อมด้วยแรงจูงใจไฟสร้างสรรค์ไฟดีไฟงามไฟเรียนรู้ไฟสำลิดผลไฟความเป็นเลิศมีสำนึกอยู่เสมอถึงพลังแห่งความดีความงามมีพลังไฟสำนึกต่อความดีการกระทำดีสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่งามเรียกว่ามีฮาร์ทมีหัวใจมีความรู้สึกเต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจคือ constructive action มีความคิดสร้างสรรค์อยู่เสมอไม่ว่าเราจะอยู่ร่วมกับใครสังคมใดจะอยู่ร่วมกับใครจะมีส่วนช่วยส่วนร่วมส่วนช่วยเหลือทุกคนทุกสิ่งเพื่อให้นำไปสู่ความสำเร็จอย่างดีอย่างงามถ้าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่คนรักไม่ค่อยจะมีคนเกลียดมีแต่คนรักอันนี้ก็เป็นกองทุนตัวที่4ว่าอะไรชื่อว่าอย่างไรอัตตสัมปทามุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มความสามารถเต็มศักยภาพโดยมีความสำนึกอยู่เสมอว่าตามธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และต้องฝึกตั้งใจฝึกตนเองเนี่ยอยากให้ตนเองเป็นอะไรก็ฝึกเอาฝึกได้มนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้นะต้องมีสำนึกอยู่ในใจเสมอว่าธรรมชาติของคนธรรมชาติของมนุษย์นี้ฝึกได้พัฒนาได้ไม่เหมือนสัตว์อื่นดูคนกินเหล้าสิมันแสบอยู่บ่เราขมกับขมเฟื่อนกับเฟื่อนกินแล้วอุ้ยนาบิดนาเบี้ยวเพิ่นบ่ได้เพิ่นกินอันนั้นก็ฝึกเอาจนนี่คือเขาฝึกกินนะญาติเขาบอกว่าเพิ่นเป็นผู้ชายกลัวเขาจะไม่ว่าผู้ชายอกสาว3ศอกมันสิพ่อ3ศอกอยู่บ่แก้วหันศอกเดียวเท่านั้นตัวเขาย่องซื่อๆมันบ่ได้ใหญ่เกินอกไปยิ่งได้แต่นี่ลูกผู้ชายต้องกินเหล้าเป็นสิเพิ่นว่าไปหัดนี่แหละตัวดีนี่ลุงนี่กินเหล้าเก่งมากนะ3 วัน 3 คืนไม่กินข้าวสักเม็ดก็มีสูบบุหรี่วันละ3 ซองแต่เสร็จแล้วเป็นยังไงเลิกก็เพราะอัตตสัมปทานนี่แหละมุ่งมั่นพัฒนาตนอย่างเต็มที่ทำยังไงจะเลิกได้มีวันหนึ่งคิดว่าจะเลิกมันหลายหนแล้วแต่มันเลิกไม่ได้เลิกแล้วก็กลับคืนมาสูบเลิกแล้วก็กลับคืนมากินแล้วได้ยินเขาคุยกันว่าลูกผู้ชายมันต้องกินเหล้าเป็นสิสูบบุหรี่เป็นสิเว้ยลูกผู้ชายต้องเข้าสังคมได้แต่เราก็เป็นคนคิดถ้าลูกผู้ชายจริงกินเหล้าเป็นแล้วจะต้องออกจากเหล้าได้สิจึงเป็นลูกผู้ชายถ้าเราออกจากเหล้าไม่ได้ถ้าเราออกจากบุหรี่ไม่ได้เรานี่อย่าถือว่าเป็นลูกผู้ชายเลยถือว่าหน้าตัวเมียนี่ต้องด่าเจ้าของเป็นน้ำพอมเด้ด่าพร้อมวันหนึ่งเดินทางไปที่ประเทศรัสเซียปี 2524 ไปที่กรุงมอสโกเครื่องบินเข้าไปจอดเซอร์วิสเข้าไปเติมน้ำมันเข้าไปเซอร์วิสอยู่ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียทางมันผ่านโดยสายการบินแอโรฟอร์ตสายการบินรัสเซียเราก็แต่ก่อนเรากินเหล้าเก่งถ้าไปจอดประเทศไหนจะต้องกินเหล้าประเทศนั้นซะก่อนมันสิดีอยู่บ่เราประเทศนี้เพิ่นว่าต้องกินซะก่อนครับบ่กินแสดงว่าไปไม่ถึงประเทศนั้นที่แท้แล้วมันบ่ดีจักเราดอกกินแล้วก็เมารถล่ะบ่ดีจักเราในสนามบินเขาจะมีห้างขายของเขาเรียกว่าฟรีแท็กคือไม่ต้องเสียภาษีคนต่างชาติไปซื้อได้จะซื้อแล้วจะถือไปก็ได้ไม่เสียภาษีขาออกขาเข้าในร้านของสนามบินเขายกเว้น
เราก็รีบเดินขึ้นไปชั้นบนไปหาซื้อเหล้ามากินเหล้าเมืองคอมมิวนิสต์นี่มันจะดีไหมมันจะเมาดีไหมเหล้าเมืองออสเตรียเหล้าเวียนนาแต่อีกนิสัยหนึ่งก็นิสัยสายใฝ่รู้นี่กองทุนตัวนี้มันมีฉันทะสัมปทานนี่แรงจูงใจใฝ่สร้างสายสันใฝ่รู้นิสัยมันชอบรู้อยู่ตลอดพอขึ้นไปถึงชั้นบนจะไปซื้อเหล้ากินไปเห็นที่เขาขายหนังสือเขามีมอเตอร์หมุนเป็นที่เสียบหนังสือเป็นช่องมันก็หมุนมาถึงเรายืนอยู่มันก็หยุดหมุนไปทีละขั้นให้เราอ่านเราจะชอบอ่านตัวไหนเราก็ยืนอ่านเราจะซื้อเราก็กดสวิตช์ปั๊บมันก็หยุดเราก็ถอดออกมาเราก็ไปถามซื้อถ้าเราสนใจนิสัยชอบอ่านหนังสือชอบใฝ่รู้นี่ตัวฉันทะสัมปทามันมีก็เลยเห็นหนังสือโอ้เมืองคอมมิวนิสต์เมืองประเทศกลุ่มนี้ก็มีหนังสือเยอะนะเราน่าจะอ่านดูมันมีอะไรดีๆว่าอย่างนั้นก็เลยไปยืนดูซะก่อนที่จะไปซื้อเหล้าไปยืนดูเห็นหนังสือเล่มหนึ่งมันหมุนมากลับมาตรงหน้าเราพอดีมันก็หยุดกึกมันเป็นเฟืองหมุนหนังสือเล่มนั้นมันเขียนว่า How to stop smoking and drinking แปลว่าเฮ็ดจังใดจังสิเศร้าสูบยาเศร้ากินเหล้าได้มันว่าหนังสือเล่มนั้นบ้าพอดีตรงกับเราคิดอยากจะเลิกอยู่พอดีเราเลิกไม่เคยได้แต่เราก็อยากเลิกอยากจะพัฒนาตนหนังสือเล่มนี้ถ้าจะดีก็เลยกดสวิตช์ปั๊บให้มันหยุดแล้วก็ถอดหนังสือเล่มนั้นมาเราก็นิสัยอันหนึ่งคืออยากจะอ่านอะไรล่วงๆให้มันเข้าใจง่ายๆประหยัดเวลาก่อนจะอ่านหนังสือทุกเล่มจะต้องเปิดหน้าแรกมันจะมีบทนำเขาบางทีพวกเราเรียกว่าคำนำหรือจะมีบทนำเขาจะกล่าวเกริ่นนำภาษาอังกฤษเขาจะเขียนไว้ที่หัวของมันว่า introduction แปลว่าบทนำของมันก็เลยเปิดอ่านดูบทนำซะก่อน introduction ของมันเขียนจั่วหัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ๆเลยตัวบักใหญ่จั่วหัวมันเขียนว่าจังใดมันเขียนว่า stop smoking and drinking now มันว่าจังซี่ now ก็บ่แม่น now ซื่อๆได้ยังมี exclamation mark อีกคือเขียนออกมาแล้วก็มาจุดอันนี้คือลักษณะตื่นเต้นตกใจเขาเรียกว่า exclamation mark แปลว่า stop smoking and drinking now แปลว่าเศร้าสูบยาเศร้ากินเหล้าเดี๋ยวนี้มันว่าหนังสือเล่มนั้นห่วยบ่ต้องอ่านก็ได้ตัวไปมันบอกคักปานนี้แม่ถ้ามันเศร้าได้เดี๋ยวนี้มันก็เดี๋ยวนี้ตัวมื้ออื่นก็เดี๋ยวนี้ของมื้ออื่นเลยยกหนังสือเล่มนั้นใส่หัวสาธุจะเป็นมึงสอนกูดีกูบ่ซื้อมึงดอกว่าเงินแฮงบ่มีอยู่ว่าสิไปซื้อเราก็บ่ซื้อสิสต็อปน้าสิเลิกมันเดี๋ยวนี้เอาตามหนังสือเล่มนี่ถ้าเราเลิกเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวนี้ของพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เดี๋ยวนี้ของพรุ่งนี้เลิกดีกว่าเอาหนังสือเล่มนั้นใส่ไว้ขอบคุณจากนี้ต่อไปเราจะเลิกน้าวทันทีเลยน้าวก็แปลว่าเดี๋ยวนี้เศร้าเดี๋ยวนี้มันป่ะโอ้ยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังน้าวอยู่บ่สูบอีกบ่กินอีกจ้าเถื่อพระเนรอยู่น้ำนี่ลูกหลานเคยเห็นไหมเนี่ยเคยเห็นพระเนรในนี้สูบบุหรี่ไหมถ้าเห็นแล้วพรุ่งนี้ฟ้องด้วยนะพระเนรที่นี่จะไม่มีใครสูบบุหรี่เพราะไม่ให้สูบให้พัฒนาจะเป็นตัวอย่างคนอื่นไม่ได้บุหรี่ของหยาบถ้าจะเลิกบุหรี่ไม่ได้เลิกเคี้ยวหมากไม่ได้จะไปเลิกอะไรราคะโทสะโมหะมันไม่มีตัวมีตนมันละเอียดจะเลิกได้มันได้ยังไงขนาดบุหรี่มีตัวอยู่โยนปกทิ่มก็ได้ยังสิเลิกบ่ได้ปฏิมาสู่ยาปกทวนอยู่เคี้ยวหมากจ้วยปฏิว่าพระอรหันต์มันบ่แม่นดอกพระอรมุนอันนั้นหมุนเอาเงินคนหรือว่าหันซ้ายหรือหันขวาบุ่นนี่จะไปหาเสือได้เพราะอรหันต์ซ้ายหรือหันขวาบุ่นนี่หรือว่าพระอรมุนก็บ่จักเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกองทุนอัตตสัมปทามีแรงจูงใจฝ่ายสร้างสรรค์มุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มที่จะเลิกก็ต้องเลิกมุ่งมั่นใฝ่ฝันที่จะสร้างสิ่งที่ดีที่งาม
ไม่มีท้อถอยโดยเห็นว่าอุปสรรคปัญหานานาประการทั้งหมดเป็นเวทีเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องทดสอบให้เราดีให้เรางามเป็นเครื่องมือพัฒนาหาความสุขจากการเรียนรู้หาความสุขจากการศึกษาหาความสุขจากการกระทำสิ่งที่ดีที่งามดังที่พระท่านสวดพรหมจริโยคทันสุขันติท่านว่าเยจะสัทธันจะสัตเยจะสัทธันจะสีลันจะปาสาธรรมธรรมทัตนันเตเวกาเลนปัจเจนติพรหมจริโยคทังสุขันติภาษาบาลีเพิ่นว่าเขาจะมีความสุขดังลงสู่พรหมจรรย์คือความสุขอันเกิดขึ้นจากการกระทำสิ่งที่ดีที่งามขอให้ลูกหลานจงมุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มที่จงมองเห็นอุปสรรคและปัญหานานาประการเป็นเครื่องมือพัฒนาตัวเราเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องทดสอบความลำบากยุ่งยากประการต่างๆนั้นเป็นเครื่องมือพัฒนาเป็นเครื่องมือเป็นบทเรียนทดสอบเราให้แข็งแกร่งขึ้นจงแสวงหาความสุขจากการศึกษาจากการเรียนรู้จงแสวงหาความสุขจากการกระทำสิ่งที่ดีที่งามมีนะความสุขอันเกิดจากการกระทำดีเวลาเช้าๆพระท่านให้พรจะมีอยู่คำหนึ่งว่าสุขาสธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิทานโตพระท่านจะสวดแปลว่าผู้มีปัญญาจะมีความสุขเมื่อตนเองได้กระทำให้คนอื่นเกิดความสุขเมื่อตนเองได้กระทำความดีความสุขเกิดจากความดีนี้เป็นความสุขที่เรียบง่ายแล้วก็ลึกซึ้งปราณีตมากถ้าเราได้สร้างคุณงามความดีแก่บ้านแก่เมืองแก่สังคมได้ช่วยเหลือคนอื่นเราจะมีความสุขถ้าเรามีสิ่งนี้สิ่งที่เรียกว่าอัตตสัมปทาต่อมาทิฏฐิเหรออัปมาทสัมปทาถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทสำนึกอยู่เสมอว่าการเวลานี้มีค่าสำนึกอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่คงที่ไม่คงทนไม่คงตัวมันจะเปลี่ยนมันจะแปลงไปตามเหตุไปตามปัจจัยของมันวันนี้เขารักพรุ่งนี้เขาชังมันไม่จีรังโลกนี้เป็นธรรมดาธรรมดาอย่าประมาทวันนี้เรารวยพรุ่งนี้เราอาจจะซวยวันนี้เราได้ดังใจพรุ่งนี้เราอาจจะเสียใจได้มาก็จะไปดีใจกับมันเสียใจก็ไปอย่าไปโศกเศร้าเมื่อสมหวังก็อย่าเหลิงลอยเมื่อพลาดหวังก็อย่าหงอยเหงาอย่าเศร้าซึมจงมองให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยจากดีจะเป็นชั่วได้จากชั่วจะเป็นดีได้เราอย่าประมาทเตรียมใจเราไว้เสมอมันไม่คงที่มันไม่คงทนมันไม่คงตัวมันมีปัจจัยภายนอกบ้างปัจจัยภายในคือจิตใจของเราด้วยเราจะต้องปรับปรุงอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาทฝึกใจไว้เสมอมีสติอยู่ทุกเมื่ออันนี้ก็เป็นกองทุนต่อมากองที่เท่าไหร่กองที่6เหรอว่ายังไงทิฏฐิสัมปทามีวิชั่นกว้างไกลและเคลียร์ลี่ด้วยพูดง่ายๆก็ว่ามีแนวความคิดสอดคล้องกับเหตุผลมองเห็นเหตุเห็นปัจจัยอันมันนำมาสู่ความเป็นอยู่และจะเป็นสู่ความเป็นไปต้องมองเห็นผลมาจากเหตุมองเห็นเหตุจะไปสู่ผลอย่าไปเชื่ออะไรลมแรงอย่าล่องลอยไปตามกระแสข่าวลือของสังคมเขาลือว่าโลกจะแตกก็จะสุปยานตายนำเขาขี่ตัวซื่อโลกมันก็แตกอยู่คู่มือพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า
ปรุชตีติโขภิกขเวตัสสมาโลโกติวุจตีติภิกษุทั้งหลายเพราะมันจะต้องแตกสลายไปเป็นธรรมดามันจึงมีชื่อว่าโลกนั่นพระพุทธเจ้าท่านบอกอย่างนี้นะเพราะมันจะต้องแตกมันจึงมีชื่อว่าโลก It crumbles away It is gone Transitory It's the world ภาษาฝรั่งเขาว่าจังสิเพราะมันจะต้องแตกกระจุยกระจายไปเป็นธรรมดามันจึงเรียกชื่อว่าโลกอันนี้เทศให้ฝรั่งฟังถ้าฝรั่งมันเป็นบ้าโลกแตกกระเทศมันฟังแกสิโลกมันจะต้องแตกเราก็จะต้องเห็นเหตุเห็นปัจจัยของมันว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงอย่ามีทิฏฐิผิดพลาดมีทิฏฐิผิดหลงไหลไปตามกระแสของสังคมตามข่าวที่เขาเล่าลือแล้วก็จะจมไปตามความมัวเมาอันเป็นที่มาแห่งการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเป็นที่มาแห่งการเอารัดเอาเปรียบกันเห็นว่าโอ้ในโลกก็จะแตกแล้วจะหาความสนุกสนานจะบาปจะกรรมยังไงก็เอาไว้ซะก่อนอย่างนี้ไม่ได้นะมันจะทำให้เกิดความชั่วขึ้นมาอีกต้องปรับทิฏฐิของเราให้มันสอดคล้องกับเหตุกับผลอย่าเชื่ออะไรง่ายๆจะต้องมีปัญญาประกอบอยู่เสมอเรื่องนี้อยากจะขอเล่านิทานเป็นเรื่องให้ฟังสักเรื่องหนึ่งทิฏฐิสัมปทาพระพุทธเจ้าท่านสอนภิกษุทั้งหลายเราเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่ใช่แต่เพียงเดียวนี้เคยมีมาแล้วในอดีตสมัยก่อนพระพุทธเจ้าท่านเล่านิทานให้ฟังท่านเล่าว่าสมัยก่อนที่แรกท่านก็ไม่ได้เล่าว่าท่านเป็นดอกท่านเล่าว่ามีพ่อค้าเกวียน2 หมู่บรรทุกสินค้าข้ามทะเลทรายเป็นกองคาราวานเกวียน2 หมู่ละ500ลำเกวียนสมัยก่อนไม่มีรถ10 ล้อไม่มีรถไฟพ่อค้าเศรษฐีคนร่ำรวยทั้งหลายจะไปค้าขายต้องไปด้วยกองคาราวานเกวียนทีละ500 ลำทีละ1,000 ลำพ่อค้าเกวียนผ่านทะเลทรายในประเทศอินเดียมีทะเลทรายนะทางตะวันตกใกล้ๆทางละหอทางนี้มีเวลาเอาเกวียนบรรทุกสินค้าผ่านทะเลทรายไปจะต้องมีเกวียนเสบียง500 ลำนี่250 ลำบรรทุกสินค้าอีก250 ลำนี่บรรทุกน้ำบรรทุกหญ้าบรรทุกข้าวปลาอาหารน้ำสำหรับกินในทะเลทรายเขาจะเป็นอย่างนี้ที่นี่ทางไปก่อนบรรทุกไป500 ลำแล้วก็บรรทุกน้ำบรรทุกหญ้าไปด้วยสักพักหนึ่งในขณะที่แดดเปรี้ยงอยู่ในทะเลทรายนี่มีแต่เปลวแดดอันแผดเปรี้ยงลุงเคยไปอยู่มาแล้ว6 ปีทะเลทรายซาฮาราทะเลทรายอาราเบียนดีเซอร์ตก็เคยไปอยู่มาแล้วมันมีแต่ฟ้าจดดินระยะทางเป็นพันกิโลไม่มีต้นไม้สักต้นถ้าที่ไหนมีน้ำเกิดในทะเลทรายแล้วก็มีพืชงอกขึ้นมาเขียวๆต้นนั้นเขาจะเรียกว่าโอเอซิสเห็นไหมที่เขียนที่ลานโพนนั้นบอกว่าชื่นฉ่ำประดุจโอเอซิสที่นี่จะเป็นโอเอซิสแห่งอีสานที่ให้ความชื่นฉ่ำทางจิตทางใจของชาวอีสานก็เปรียบเทียบคล้ายๆกับโอเอซิสในทะเลทรายถ้าทะเลทรายมีน้ำพุขึ้นมามีต้นไม้งอกขึ้นมีหญ้างอกขึ้นอูฐก็ดีลาก็ดีแพะแกะผู้คนสัตว์ในทะเลทรายจะไปเต็มอยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่าโอเอซิสภาษาแขกทะเลทรายเขาเรียกว่าวายิดแปลว่ามากวายิดมวยจ่าลาเซมกวยเขาว่าอย่างนี้น้ำหลายดีร้ายบ่เด่นเขาว่าฝรั่งเขาใช้คำว่า Oasis on Desert แปลว่าขุมทรัพย์กลางทะเลทรายคือความเขียวสดและก็ชื่นฉ่ำไปด้วยน้ำทีนี้มันไม่มี Oasis พ่อค้าเกวียนก็ต้องบรรทุกน้ำไปด้วยบรรทุกสินค้าไปด้วยในขณะที่กำลังบรรทุกอยู่กลางทะเลทรายกำลังไปร้อนๆแดดเต็มฟ้าเนี่ยเปรี้ยงในทะเลทรายสักพักหนึ่งมีบุรุษคนหนึ่งภิกษุทั้งหลายมีบุรุษคนหนึ่ง
ขับรถมาเป็นรถม้าเขาใส่ชุดสีแดงเอาผ้าแดงโพกหัวขี่รถม้ามาดูตามดุมรถม้านั่นมีแต่ตมแต่โคลนแล้วคนนี้เขาก็มาบอกพวกพ่อค้าเกวียนว่าพวกท่านทั้งหลายพ่อค้าวานิชท่านจะไปที่ไหนเขาบอกว่าเราจะนำสินค้าข้ามวรรณประเทศทะเลทรายไปที่โน่นเราจะไปที่กัมโพชวิสัยทางโน้นจะนำสินค้าเราไปบุรุษคนนั้นก็บอกว่าท่านทั้งหลายเอ๋ยงัวของท่านหนักเหนื่อยท่านจงเททิ้งเถิดน้ำอยู่ในเกวียนหญ้าอยู่ในเกวียนของท่านทางที่ท่านจะไปที่โน่นฝนตกหนักเห็นไหมรถของเรามานี่มีแต่ขี้เลนมีแต่ขี้ตมเต็มเป็นอยู่ในล้อในดุบในกำม้าของเราก็เปื้อนแต่โคลนแต่เลนตัวเราเสื้อผ้าของเราก็มีแต่เลนแต่โคลนท่านจะเอาไปให้มันลำบากทำไมท่านทิ้งเสียไปที่โน้นน้ำเยอะนอกจากน้ำแล้วก็หญ้าเกินมากทีนี้พ่อค้าคนนั้นเขาไม่มีทิฏฐิสัมปทาเขาไม่มีความคิดสอดคล้องทางเหตุผลเขาก็เลยบอกลูกน้องเขาว่าเฮ้ยพวกเราเทน้ำทิ้งให้หมดนี่คนนี้เขาบอกว่าทางข้างหน้าที่เราจะไปในฝนตกหนักน้ำมากน้ำเจิ่งไปหมดแล้วก็มีหญ้าเยอะมันตกอยู่ตลอดแถวนั้นเทน้ำทิ้งเสียเอาหญ้าทิ้งเสียแล้วก็เอาสินค้ามาแบ่งกันใส่ในเกวียนไปเอาหญ้าเอาน้ำข้างหน้าพ่อค้าทั้งหมดก็เทน้ำทิ้งก็ทิ้งหญ้าทิ้งน้ำแล้วก็เอาสินค้ามาแบ่งกันใส่เกวียนให้มันเบาแล้วก็บรรทุกอ้อแอดไปถึงแล้วไอ้คนที่มันมาบอกนั้นมันคือยักษ์ปลอมตัวมาแปลงร่างเป็นคนมามันก็ไปแอบดักอยู่ทางโน้นก็ไปหักคอกินหมดมีแต่กระดูกกรอยู่กินทั้งงัวกินทั้งคนเหลือแต่เกวียนกับสินค้านอกนั้นก็เหลือแต่กระดูกงัวกับกระดูกคนอยู่เป็นกองอยู่ข้างๆเกวียนไอ้ยักษ์ตัวนั้นมันหลอกให้พวกนั้นตายก่อนที่ยักษ์จะกินเขาก็ไปตายแห้งซะก่อนวัวมันตายแห้งไม่มีน้ำกินคนก็ไม่มีน้ำจะกินก็พากันตายยักษ์มันก็กินพอยักษ์ตัวนั้นถูกสาปไปว่าถ้าคนมานี่คนตายเองมึงจึงกินถูกเทพเจ้าสาปไว้ถ้าสัตว์ตายเองมึงจึงกินแล้วมึงจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปจะได้พบธรรมะอันประเสริฐมันเลยหลอกให้คนนี้ตายซะก่อนมันจึงกินมันไม่ฆ่ามันก็เลยมาแกล้งว่าฝนตกมากทางโน้นน้ำมากฟืนมากหญ้ามากเอาทิ้งเสียงัวท่านจะลำบากแล้วก็แบ่งสินค้าใส่ข้าพเจ้าหวังดีสงสารท่านไปโน้นท่านจะสะดวกที่แท้ไปแล้วไม่มีน้ำกินถูกแดดแผดเผาพากันตายในทะเลทรายมันก็กินหมดคนตายแล้วมันก็กินเสร็จแล้วมันก็ขี่มาอีกพ่อค้าชุดหลังก็ตามมา500เกวียนชุดหลังนั้นตามมาหัวหน้าเป็นคนฉลาดมีทิฏฐิสัมปทาถึงพร้อมด้วยแนวความคิดอันสอดคล้องด้วยเหตุผลไม่เชื่ออะไรง่ายๆก็เลยขี่เกวียนมาออดแอดมา500เล่มเกวียนฝุ่นตลบกบทะเลทรายมาอายักษ์ตัวนี้ก็ยิ้มว่าอาหารกูเกิดอีกแล้วมันเก่งนะยักษ์มันมีฤทธิ์มีเดชมันก็เนรมิตให้รถของมันมีแต่ตมแต่โคลนแต่เลนตัวมันเองก็เปื้อนไปด้วยโคลนเลนทั้งม้าของมันก็เต็มไปด้วยโคลนด้วยเลนแล้วก็ขี่มาตัวมันเองก็ใส่ผ้าแดงๆมาพกใส่หัวมาก็มาบอกช้าก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ยข้าพเจ้ามาจากทางโน้นท่านจะไปไหนข้าพเจ้ามาจากกัมโพชวิสัยพวกนี้ก็บอกว่าจะไปที่โน่นแหละจะนำสินค้าไปขายโอ้ยข้าพเจ้าสงสารท่านทั้งหลายเหลือเกินที่โน่นฝนตกมากดูสิข้าพเจ้าเลอะเทอะเปื้อนหมดงัวของท่านจะลำบากท่านเอาน้ำใส่เกวียนมามากท่านจนเทน้ำทิ้งเสียท่านจนทิ้งมัดหญ้าในเกวียนเสียไปที่โน่นหญ้าไม่อดมันเกิดเพราะว่าฝนตกมาเป็นแรมเดือนแล้วทางโน้นหญ้าก็มากน้ำก็มากท่านจะลำบากบรรทุกไปทำไม
เกวียนของท่านท่านจงแบ่งสินค้าให้มันเบาๆแล้วจึงไปเถิดลูกน้องคาราวานเกวียนดีใจปรบไม้ปรบมือหัวหน้าเป็นโชคดีของเรานะเอาน้ำทิ้งเอาหญ้าทิ้งเราจะได้ไปสบายๆที่โน่นฝนตกเห็นไหมคนนั้นเขาบอกเราแล้วเขาก็ขี่รถม้ารีบไปสวนทางเราหัวหน้าคนนั้นก็เลยบอกเฮ้ยอย่าพึงไว้ใจทางอย่าพึงวางใจคนต้องพากันมีทิฏฐิสัมปทานนะเว้ยต้องคิดให้สอดคล้องตามแนวแห่งเหตุผลที่นี่มันทะเลทรายมันไม่มีต้นไม้มองไปสิที่โน่นมันฟ้าครึ้มไหมถ้าฝนตกมันจะต้องมีฟ้าแรบมันจะต้องมีฟ้าครึ้มมันจะต้องมีฟ้าร้องคำรามเพราะว่าในทะเลทรายไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงลมบีดวิวพัดทรายมาเท่านั้นถ้าฟ้าแรบก็จะสามารถเห็นไม่มีต้นไม้บังถ้าฟ้าร้องก็จะได้ยินถ้าฟ้าครึ้มก็ยิ่งจะเห็นง่ายเพราะในทะเลทรายไม่มีแม้แต่ก้อนเมฆลูกหลานเอ๋ยลุงอยู่มาแล้ว6 ปีในทะเลทรายไม่ใช่มันแล้งแต่พื้นดินบนฟ้าก็ไม่มีเมฆถ้าวันใดเห็นเมฆลอยมาสักก้อนหนึ่งเพราะเอาเนาะไอ้แง่เนี่ยโอ้ยจะเป็นคือฮอดบ้านคือบ้านกูเด้เหมือนเลี้ยวขึ้นทั้งฟ้าก็มีขี้เมฆแต่ในทะเลทรายไม่มีเมฆเลยคนนั้นเขาจึงบอกว่าท่านทั้งหลายมองดูบนฟ้าสิเมฆสักก้อนก็ไม่มีฟ้าจะแรบก็ไม่เห็นฟ้าร้องก็ไม่ร้องมองไปทางกัมพูชาวิสัยก็ไม่มีฟ้ามืดฟ้าครึ้มถ้าฝนตกมันจะต้องครึ้มมีแต่แดดเปลวแดดอันแผดเปรี้ยงอยู่อย่างนี้มีแต่สายลมทะเลทรายดังบีดผิวเหมือนเสียงคำรามของปีศาจแล้วก็ดูไอ้คนนั้นมันมาหน่อยเห็นไหมมันใส่ชุดแดงแล้วฉันดูตาของมันก็แดงนอกจากตามันสีแดงแล้วมันยังไม่กระพริบคนนี้ไม่ใช่คนต้องเป็นมนุษย์คือไม่ใช่คนไม่ใช่ผีก็เป็นยักษ์แน่ๆอย่าไปหลงกลมันนะนี่เขามีวิชั่นเขามีทิฏฐิสัมปทามีแนวความคิดสอดคล้องกับเหตุกับผลไม่เชื่อใครง่ายๆอันนี้ว่าแต่พระฝันบุยจดปับไปซื้อเลขจิบหายเบิดมาที่นี่ไม่ฝันนะฟังครูบาอาจารย์พูดก็อย่าเชื่อเอาไปเชื่อที่บ้านก็ได้อย่าพึงเชื่ออย่าพึงปฏิเสธไปถึงบ้านไปคิดไปไข้ไปคุยไปไข้ไปควรดูถ้าฟังไม่ชัดก็เอาเทปที่เทศอยู่นี่ท่านบันทึกไว้ทางนั้นเอาไปฟังแล้วไปไข้ควรดูมันมีเหตุมีผลสอดคล้องกับเหตุกับผลก็เชื่อได้ทีหลังก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่เชื่อก็ไม่บาปพระพุทธเจ้าไม่บังคับให้เราเชื่อนะท่านสอนให้เรามีปัญญามีอิสระในความเชื่อต่อมาพ่อค้าเกวียนก็เดินทางออดแอดไปใช้เวลาแรมเป็น6 วัน7 วันก็เอาน้ำในเกวียนนั่นนะให้งัวกินให้คนกินเอาหญ้าให้งัวกินไปไอ้พวกลูกน้องว่าเมื่อไหร่จะถึงที่ฝนตกเว้ยจะได้เทน้ำทิ้งงัวเรามันก็ล้าแล้วชายที่เป็นหัวหน้าบอกว่าอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าของเรามีอยู่ก็ให้มันกินเถอะน้ำที่เราบรรทุกมานี่ยังไงก็สามารถข้ามทะเลทรายได้ไปอีกประมาณสัก7 วันก็ไปเห็นเกวียน500 เล่มจอดเรียงรายกันอยู่เฮ้ยเห็นไหมนู่นเกวียนพวกนั้นเขาจอดอยู่นู่นไปดูสิเขาจอดแล้วตัวเขาไปไหนลูกน้องไปดูแล้วพากันวิ่งกลับมาร้องเสียงร้องมาหัวหน้าว่าอย่างงี้มีแต่กระดูกเป็นกองไม่มีใครเลยมีแต่กระดูกคนด้วยกระดูกงัวด้วยมันมีเขาอยู่ไปพวกเราไปเอาสินค้าอยู่ในเกวียนนั้นให้หมดเจ้าของเขาตายหมดแล้ว500 เล่มเกวียนเอามาถ่ายใส่เกวียนเราได้ทั้งสินค้าได้เพิ่มได้กำไรเลยยังไม่ได้ขายแล้วก็ไม่ตายเลยแล้วก็บอกลูกน้องวันนี้เห็นไหมถ้าพวกเจ้าถ้าพวกเธอไม่เชื่อฉันนะถ้าพวกคุณไม่เชื่อผมพวกเราก็พากันตายหมดแล้วไอ้คนนั้นไม่ใช่คนมันเป็นยักษ์
หน้าหน้าตามันแดงตามันไม่กระพริบมันเป็นอมนุษย์สังเกตไหมเราบอกแล้วว่าฟ้ามันไม่มืดไม่ครึ้มไม่มีฟ้าร้องไม่มีฟ้าแลบในทะเลทรายมันไม่มีอาการว่าฝนจะตกอันนั้นมันแกล้งมันทำมาให้เราเห็นว่าตัวมันเลอะเปื้อนนั่นคือกลของยักษ์ที่มันจะกินคนเสร็จแล้วท่านก็เลยเล่าให้ฟังภิกษุทั้งหลายพ่อค้าที่ถูกยักษ์กินในสมัยนั้นก็คือพระเทวทัตในสมัยนี้พวกที่ตายไปด้วยกันก็คือลูกศิษย์พระเทวทัตที่หลงไปนั่นเองส่วนหัวหน้าที่ไม่ให้ลูกน้องเทน้ำทิ้งเอาหญ้าไปทิ้งเอาไว้ให้งัวกินในทะเลทรายแล้วก็เดินทางข้ามทะเลทรายด้วยความปลอดภัยเพราะทิฏฐิสัมปทาก็คนนั้นก็คือเราตถาคตนี้เองพวกบริวารลูกน้องกองคาราวานเกวียนทั้งหลายก็คือพวกเธอทั้งหลายนี้เองได้อาศัยเรามาแล้วเพราะฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายจงมีกองทุนมิตรทิฏฐิสัมปทาให้ถึงพร้อมนี้ข้อที่เท่าไหร่แล้วข้อที่6ส่วนข้อที่7ก็อธิบายมาก่อนแล้วคิดให้ถูกวิธีคิดให้มีระเบียบคิดให้มีเหตุมีผลคิดปลุกเร้ากุศลธรรมคุณงามความดีให้เกิดขึ้นเห็นคนตาบอดก็เอาตาบอดมันเป็นอาจารย์เหมือนลุงว่าให้ฟังเป่าแคนเป็นก็เห็นคนตาบอดเป่าได้เราก็มาคิดเอาว่าเรานี่ตาไม่บอดเห็นอยู่เราควรจะฝึกเอาได้เห็นตาบอดเรียนจบปริญญาโทเรานี่ตาดีๆเรียนเองก็น่าจะพูดได้ภาษาอังกฤษน่าจะเขียนได้อันนี้มันเกิดมาจากโยนิโสมนสิการสัมปทาเป็นอันว่ากองทุนทั้ง7ประการลูกหลานก็ได้ไปแล้วไหนขอทบทวนหน่อยสิว่าพร้อมกันให้ฟังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วไปอ่านความหมายคำแปลมันให้เข้าใจนะเข้าใจแล้วก็จำไปดำเนินชีวิตจากวันนี้ไปจนถึงวันมรณภาพจากวันนี้ไปจนถึงวันตายลูกหลานจะพัฒนาเต็มความเป็นมนุษย์ถ้าได้ทำทั้ง7ประการนี้ไปสุดท้ายก็สมควรเก็บเวลา3 ทุ่มแล้วสุขภาพของลุงจะไม่ไหวพูดผิดถูกไปแล้วเนี่ยยามันออกฤทธิ์ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรมสัมมาทิฏฐิอันดีงามจงเกิดขึ้นในจิตในใจของลูกของหลานทั้งหลายขอกองทุนแห่งชีวิตทั้ง7กองจนเจริญงอกงามวุฒิงวิรุณหิงเวปุลังอปชตูจงเจริญงอกงามไพบูรณ์ในชีวิตในจิตใจของลูกหลานทั้งหลายโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านทุกองค์ทุกรูปทุกคนเทินสาธุ ถ้าลูกคนใดทำให้พ่อแม่ที่ไม่ศรัทธามั่นในศาสนาในพระรัตนตรัยเป็นผู้มีศรัทธาขึ้นมาได้ทำให้พ่อแม่ที่ไม่มีศีลให้มีศีลพ่อแม่ไม่มีจาคะให้มีจาคะพ่อแม่ไม่มีปัญญาให้มีปัญญาลูกผู้นั้นเหมือนนำพ่อแม่ไปประดิษฐานไว้บนสวรรค์ปิดประตูนรกปิดประตูอบายให้พ่อให้แม่และพ่อแม่ก็จะซาบซึ้งถึงคุณค่าของลูกโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับ สาธุ